ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่คลื่น AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ทำการส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่49ถนนประชาสัมพันธ์ตำบลช้างครานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทำการส่งกระจายเสียงตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันค่ะและต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจของทางสถานีได้วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษา
วัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนอ้าวแชร์เข้าไปบะอ่านเลยแก้วกับผมก็ดูอยู่นี่นะเจ้นี่มันก็เป็นโลโก้ของหน่วยงานราชการนะนี่เข้าไปตรวจสอบเป็นยังว่ามาจากหน่วยงานราชแต่ก็ระวังก็เป็นเหยื่อเข้าปลอมเอาฉะนั้นเลยก็นี่ใจถ้าบัตรตรวจสอบไม่ชัดเจนนะแต่ที่จะได้ประโยชน์กลับส่งผลกระทบสมัยนี่มันหลอกกันง่ายนะหลอกเรื่องการทับซิปนั่นนี่โน่นเพื่อเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เอาข้อมูลแล้วนั่นเนี่ยไปทำธุรกรรมต่างๆหรือแม้แต่หลอกให้คลิกลิงก์สารพัดที่มันจะทำนี่นะถ้าอันของจริงเนี่ยจะได้ดีนี่เจนี่อย่างแรกเนี่ยต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนจากหน่วยงานรัฐเนี่ยก่อนข้อ2ต้องมันติดตามข่าวสารหูเต่าตันและข้อ3ต้องมีสติไม่ได้เจืออย่างง่ายๆนะเพราะว่าพวกมิจฉาชีพมันจะใจความเจือความศรัทธาความโลภและก็ความกลัวมาหลอกคนทำให้หลายคนตกเป็นเหยื่อเขาก็ต้องแบบเป็นส่วนหนึ่งในการตกเป็นเหยื่อหรือแชร์ข้อความอันเป็นเท็จบางอันเนี่ยเขาก็จะมีความผิดใดอยู่ดิ้มว่าดีหาเหลืองที่สุดแก้วนี่นะขอโทษครับเจรู้เท่าทันป้องกันการตกเป็นเหยื่อจากแก๊งหลอกลวงปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์ค่ะในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดโจรออนไลน์ก็ก้าวตามมาติดสื่อออนไลน์เปรียบเสมือนแหล่งข้อมูลชั้นดีของโจรออนไลน์เราควรใช้สื่อออนไลน์ด้วยความระมัดระวังและป้องกันตัวเองจากโจรออนไลน์ด้วยคาถา3อย่า 1. อย่าโหลดแอปจากแหล่งอื่นๆที่ไม่ใช่ App Store หรือ Play Store 2. อย่าแอดไลน์คนที่ไม่รู้จักหรืออ้างเป็นเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากรัฐหรือเอกชนและ 3. อย่าสแกนใบหน้าหรือให้ข้อมูลส่วนตัวในแอปที่ไม่รู้จักเด็ดขาดที่สำคัญควรท่องให้ขึ้นใจว่าธนาคารจะไม่แนบลิงก์ทุกประเภทผ่าน SMS และอีเมลรวมทั้งไม่ส่งลิงก์ขอข้อมูลสำคัญผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียยกเว้นกรณีลูกค้าร้องขอด้วยตัวเองเท่านั้นด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์เจ้าจะอีอากาศกำลังดีมีหมอกมีเหมยมีน้ำข้างเหมือนไม่ฝันเลยเนาะเจ้เนาะใจละยิ่งตอนแรงซ้ำให้นะช่วงตะวันจะตกดินฟ้าเป็นสีทองงามแต่อากาศแบบนี้นักท่องเที่ยวชอบเนอะว่าได้สาวๆมายืนตากน้ำข้างอย่างกันอยู่นี่บรรหาวันก็นี่เปิ้นกำลังชมความงามธรรมชาติอยู่มาให้เสียบรรยากาศหมดไอ้แก้วว่าแต่ว่านี่จะไปไหนนี่วันนี้นี่ปูนนั่นกันไงจะไปเฝ้าเฟืองหิกำที่กลางต้นคุณไงพี่ป่อบอกว่าจะปลูกหอมแล้วนี่ไอ้แก้วเปิ้นกำลังชื่นชมอากาศดีๆนี่จะไม่ง่ายคืออากาศเสียอย่างไรนี่เอาเห็นหมอแก้วเคยบอกกันแล้วว่าการเผาทำให้เกิดมลพิษฝุ่น PM 2.5 มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพต่อสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวตอนนี้อากาศบ้านเฮากำลังดีๆอยู่ถ้ามีการเผาเศษวัสดุต่างๆอากาศก็แย่นักท่องเที่ยวก็ไม่อยากมาน่ะกะใช่ละจิอากาศกำลังดีๆอยู่จะมาเผาอะไรเปิ้นเหียไปเลยไหนไอ้แก้วคือไอ้คำมันมาไถฮือมันเตะไอ้แก้วนี่นะโอ้ขอโทษครับน้องพล่าคิดว่าเผามันง่ายดีเน่ร่วมสร้างอากาศที่สดใสไม่สร้างมลพิษให้สิ่งแวดล้อมปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์ค่ะĐào núa, số tông chua sang xua, hữu tế trở thai, đào lúc sáng tranh mày. Lúc sư hỏi hà lưu mông, inu bế hà ó ra. Yang sáng dấu, bế hà thảo sư hỏi, giữ tính, dù trao tính. Yang trọng đô, bế hà thảo sư hỏi, cậu hiang tính, dù cậu dị tính. Sang tầng đậu sáng AM, kế ý chênh bao bùa sang chọc giao kHz. Đậu núa mông, do bấy lưu mông, suốt lời so căng nông tàu. Lên từ
สังเกงโฆษณาจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เขียวไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชยมดเก๋เป้าจูเก๋ขีฟางนอนรอเต่าทรงเหงสัญญาณมึงเต่าเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งคือสังเกงนอลอนึงตัวเต่าจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เขียวไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเต่าตุงเบอร์สุต้องสูนจื้อเป้อ้อช่างเจ้าสูนเจ้าหยี่หล่อชื่อสูนจั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วnhỏ rồng ý trọng nạ dự cứ tin ninh chẳng suốt lao đợi núa cú bao nhà xịn hàng rồng xa trọ cán chọn đủ số tông chua halu mông đợi lúc xịn tranh mày tuân dư ý trọng nạ dự cứ tin ninh chẳng suốt lao uẩn đinh núa chỉ cú yết thói ý trọng nạ dự cứ tin ninh chẳng suốt lao cứ mình gang lưu sai hang gang lưu nông nhớ cho hố page Facebook mà thó của mình bánกดไลค์กดแชร์ý lên ýแชร์ปุ๊cho page สวท AMอีเซ็งเปล่าป่วยอย่างเจ้าเจ้ากิโลเฮิร์ตมากูอวดช่างดาวจะไม่ชวดเลยคือไม่ปังเชิงกลางสู่ต้องจัวฮัลโลมงได้รู้เสียงเจ้งใหม่อ๋อเอกูกูหวังฮัจยาชาฮาตาไม่ชวดเลยอยู่ลุนโรกูย่ออวดพงยืดเถาปีมองจูจัวเถาเศร้ามากูยัวช่างเต่าจัวอีจงหน้าจือคือตีนิ่งจังสวดเลยเต่าเป้าฮาตานูนัวเจกูจัวเกลุชัวจัวสวดเลยเต่าหนอเสืออ๋อเอยฮาตาเล่งtư cứ mua số chỉnh chén nọ lò men đào số tông mong xuân trả mê vì do hạt ta do cú chữ nhớ chuẩn đợi số tông chua lợi tê yếu chữ mua lên từ lù dài mê lấy số tông chỉ cú cú trang tạo lên núa chùa ý trọng nạt giờ cứ tin nên trang suốt lời tao bao ê chuan dưới núa chỉ bế mong cổng ký lò dậy ua kì họ wa ni rong rong lu chai ha la lu nhong e ku lu long chi trong pla li mo ta ni lo na za ke chi ma nian wa ti ni cho la wa mi pa cha lu di tong qua cả le cho y je trong ni cứ tìm mong nhớ tông bờ cho lu mi về ra lu ti tu mù xuôi đờ hoa mi cứ tìm mong tu nụ trai họ qua mong tu nụ cha ni ni chi pa lu song te mu pha cha u thiên gò non ya mu ha la chẳng ya trên gò non ni tờ trong plai mu cứ nọ la cứ họ tia trong đủ ca du trên gò nó cho ca linh chủ la chan toan gò nó nhẹ lu và la lu nói gò nó nhẹ mi ni cho mồn cho mi nói trong gò nó nọ đi trong ba gò han ha bồng xe chi pa bồng pla tư chín sa mi cứ tìm mong tu nụ trai ni vì sông nói ni pe lu nhẹ tia chi lu sông gò non nhẹ toa ta le can trai ni cho pro ni gò hòn họ chơi còn họ đi từ trong plơ mu cứ nọ là cứ họ
bao tia trong đủ ca ru anh gò nó nì cho ni lo cho đoan gò nó nhẹ lu mi và lo và chia ni lo cho gò nó nhẹ lu chi mù chia chi to gò nó lòng chia qua lòng lên cho gò nó nhị cho gò nó nhẹ chê gò nó lu mi cho tia chi quả tia la nhị chẳng chi to gò nó tu mi tiền chỉ mù lu qua mà ra mi cứ tìm mong tu nằm trái họ qua cha mi cứ tìm mong tu nằm cha ni ni po po tia nu song tei mu pa cha u tia gò non ye mu lo chẳng nhớ chê gò non ni tờ trong pla mu cứ nọ la cứ ho tia gò nó cho đủ ca ru chê gò non ni trong lo cho gò non nhẹ lu và lỡ lu lôi gò non nhẹ mi mu bà to mi gió mù gió mi mơ trong gò nó có trong gò nó plai gò nó lòng xe chi có xoa tiếng lòng plai chi có sao mi cứ tìm mong tu nằm cha cha sông nói mi phi lu nhẹ thế chi lu sông gò nó nhẹ tua ta lờ càng cho mi cho tua mi gò nó cha gò nó tờ trong hạp là mu cứ nọ là cứ họ tia cho đủ ca ru chê gò nó nì cho lo cho tua gò non nhẹ lu và lo và chia ly mi lo cho đoan gò non nhẹ lu long lo ni chi nó gò non nhẹ mù lu sơ sang gò nó chi cho gò non nhẹ gò nó lòng xe li ma có hoa tia lòng plei li ma có lai gò nó lu mi gò tia chi quả tia la ni chẳng chi to gò nó tu mi tiền chỉ lu qua hoa mù bông yên thả mi cứ tìm mong tu nằm trái họ qua cha ni cứ tìm mong tu nằm cha ni ni po po cha sông nó ni phi lu nhẹ tia chi lu sông gò nó nhẹ tua ta lờ càng thôi cha chi mù ha chi long gò nó nhẹ mù chi chi tông gò nó nhẹ mi chi tông gò nó chê mi chua chua gò nó nhẹ mi nâng tê mù ra nâng ta ye chua gò nó nhẹ mù tu hôn chê gò non nhẹ chê mi chê
chế trong cổ nó chế chuối chế rõ ta cổ nó nhẹ gió mi kê ru ru cổ nó chế trong cổ nó đi mơ cổ nó nhẹ cơ trong cổ nó lòng to trong cơ thì ta cơ mi sơ nhẹ sơ cú lang chi trong cổ nó lu mi đưa xe cha mi cứ tìm mong tu nằm trai họ qua cha mi cứ tìm mong tu nằm trai ni ni po po sông nói mi phải lu nhà tia chỉ lu sông mi cứ tìm mong tu nằm trang rồi nó nhẹ tua ta lệ càng cho như rồi con ho nhẹ mi chơi chi to cha chi mù ca đá chi mi cứ tìm mong tu nằm trang rồi nó nhẹ mi chơi trong rồi con ho chê mi chơi chi to rồi nó nhẹ mù tu cũng mi chơi rõ ta rồi hòn nhẹ tu mi nắng tê mù ra nắng ta trong gòn ho nhó trên gòn hòn nhẹ tua ta lờ hàng trói cha chỉ mù kha chỉ mua chỉ to trong gòn nói mi chơi to gòn hòn nhẹ gió mi chỉ ru ru gòn hòn chơi trong gòn hòn hoa mà mơ cơ rong tơ thì ta cơ mi sơ nhẹ sơ cú nhẹ cơ trong gòn hoa mu lệ tuần lu mi đoa plang chế si hoa si chủ li lu hoa bà hoa mù cứ câu đu mi gò hòn nhẹ tua ta lệ càng cho chi gòn hoa tề trong pla la với mù bỏ hoa mò nhẹ trên hoa nồng nhẹ nhẹ cha lu mi lên cho vô trong khu nhẹ mi gòn hoa cho gòn hoa nhẹ trên gòn hoa với bỏ gòn hòn nhẹ chế si bồ nhang gòn hoa cho mù chi gòn hòn nhẹ cho nhẹ đa mù tu bon tu mi cứ tì nằm trai ส่วนจะหนัวเจกุยมวยอีจ้างสูสื่อคือหาทรงดอกจอมิจฉาชีพฐานโจสดเหล่าเตาเป้าย้อนอุซื้อคือยอดส่วนดอกกระทรวงคมนาคมกูเตารับแจ้งดอกอีตูข้าราชการบำนาญหัตตาตูข้าราชการบำนาญหนัวกูมั่วจอตุ้เองกูเนือหาตาเนือย่อจอเจ้าหน้าที่เดิกสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมเตาแจ้งกว่าเนือลงทะเบียนจูจวนเนือจอข้อมูลส่วนตัว PDPA กว่าเนือกดตูลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน5อวกว่าเนือดำเนินการเจ้าเลขคือตูตัวหนึ่งดาวเลยขั้นตอนอวดจัวตูข้าราชการบำนาญหนัวเนือเตาปงอีปอนย่ามายอดส่วนดอยลูกกระทรวงคมนาคมกูเตาต่อยต้วนทัวเต่าหาตาพวกซื้อมั่วนโยบายกวดจอเจ้าหน้าที่ดาวสุต้งมองช้าจอหนาจือกุที่นิ่งจางสวดเรากวดสวดเรากรอกข้อมูลลอซื้อยอยืนยันตัวตนดาวลูกสุต้งหาซื้อมั่วจอนโยบายจัวจอข้าราชการบำนาญสั่งอยู่เลยข้อมูลลอซื้อยอเอกสารส่วนบุคคลมองจัวจออนุจือกระทรวงคมนาคมลอซื้อลงทะเบียนหัวใจญาติส่วนซื้อลอซื้อยอหาตาป้วมมั่วกดลิงก์ใต้หนัวมาเนื้อยอดจอมิจฉาชีพซื้ออ๋อจงเลยหนัวแต่ถอดจัวจอข้าราชการบำนาญสวดเราช้อนเจงจอตัวในเกินดาวสุต้งต้นสายยูอายุกว่ายุงเค็มไปเลยอุ้เลยนัวถ้าถอดจัวสวดเรายศสุเตาชวนจัว
จวนดาวลูกสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมอวนเดกือหยัวมุงอวดเจ้าเลยตัวต้นเฮงกือโถต้นฉากอนดาวมาอ้อนนัวมิจฉาชีพกูมวนดาวก็เลยเยสวดเล่ายุจุเต้าเจ๋งฟังดีท้ายอยู่ถูกเข่งตัวจงหาเจกูจอมจังสูสือนัวจะลือทางคาจัวอีจงหนาจือกุตี้นิ่งจังสวดเล่าเต่าเป้าเลยนัวซื้อจวนจื้อนัวเจเป๊กจอกข้างมองกงกี้รอใส่อัวกี้
cha Mongolia trong nó tí tổng lý mù chi dân plò lo vì do từ nhung mù lo ba giỏi tí tổng lý hô là tiền đô mù đa lý giỏi tí tổng lý đàn ru đó yếu tua yếu chi cỏ lo ma Mongolia trong nó tí tổng lý mù chi dân tua la vì do từ nhung mù lo ba giỏi tí tổng lý hô là tiền đô mù đa lý gia tí tổng lý đàn ru đó yếu tua yếu cho lử cỏ chia lo ma Mongolia vì do cỏ vô tu trò tăng tu nâng ly cỏ chi đỏ nâng thơ dê mù mô tí tổng ly tu dù pria Mongolia nè vì do cỏ vô tu trò ly tu nâng tăng cỏ chi đỏ nâng thơ dê mù tăng ni Mongolia rồi nó tí tổng ly đàn ru tua ta lệ bị xin thọ Mongolia tí tổng ly lòng cơ la lòng tim do mua ra thằng chờ lo cho lời nè pi cho pi ra thằng xa tí tổng ly tu dù tu pi mô trừ lì bơ cho po cá lờ đủ cho tí tổng ly lu chế mô đà lì chẳng chi rung cho Mongolia rồi nó tí tổng ly đà ru toa lờ tù tia tí tổng ly lòng cơ la lòng tí do mua tí tổng ly lô đô cho lon đô lờ nè bê cho bê ra đô sa tí tổng ly tu dù tu plie mu trừ lì bơ cho qua cá đủ trong Mongolia rồi nói tí tổng ly lu chế mua đà lì chẳng mù đo chi trong lo ma Mongolia ta nó đủ em tí tổng ly lòng cơ la lòng tí do mua tí tổng ly cha liên chế tùa tu nâng tí xe tí tổng lưu trô kê nâng chế cha tùa mù đo nhé lo ma Mongolia ta nó đủ tí tổng ly lòng cơ la lòng tí do mua tí tổng ly cho mu cha đi chế tùa tu năng tí đùa khi tổng lưu trô kê nâng chế cha tùa mu đo của nê Mongolia rồi nó tí tổng ly là ru tơ lờ tù tia tu Mongolia của tua ta tí tổng ly tê lờ tê si trở lo Mongolia rồi nó tí tổng ly là ru tơ lờ tù tia tí tổng ly do chi sở lo ma Mongolia rồi nói tí tổng ly đã ru tua lờ tù tia tu Mongolia của tua tí tổng ly tê lờ tê si trở mù ra chi cho lo Mongolia rồi nó tí tổng ly đã ru tua lờ tù tia tí tổng ly do chi lo khó tư lo ni Mongolia wa cha Mongolia rồi nói tí tổng ly lòng cứ lo lòng tí mơ tí tổng ly
我怕我手到了年一杯怒的动力呀，冷个啦冷的呀好离谱的动力都的不多，叫了我的动力都节目点努呢莫个练。但那都爱的动力呀，冷个啦冷的呀么的动力，我把叫我手到了年一杯嘛爱的动力，冷个啦冷的呀么的动力都的不少，叫了我的动力都节目点嘛呢么个练呀。我家蒙古里呀，蒙古里有那的动力冷个啦冷的，要么的动力叫木在里个着大路里带多的中châu蒙古里个伢。cả chuyên gia tí tổng lý mô la chê à ma cả gia tí tổng lý chê cả ha chi sa pu tí tổng lý lu chê va lý vợ trô niệm na ni nung trô à mong gồ lý ê rô na tí tổng lý ê lăng cư la lăng tiếp ma ti tổng lý cho mu ta lý ngô trô ta lu lý ta ta ti trong găng mong gồ lý cả nhóm cả chi gia ti tổng lý mô la chê cả gia ti tổng lý chê cả ha chi sa pu ti tổng lý lu chê va lý vợ trô nhẹ nam mi nung trăng ngõ mong gồ lý Mongolia Mongolia thao ti tổng lý wa nâng ca chân nhà ti tổng lý wa cha trong mồ sân dài wa lu có mồ trong núi Mongolia ở nó ti tổng lý đàn chú toa lỡ tù tia Mongolia cả nhà cả bố ha như gia ti tổng lý mù thơ nua Mongolia tao ti tổng lý wa nâng ca chân nhà ti tổng lý wa lu có trong cha mù lỡ nụ cú wa cho tổng mù tấn dài rồi nó ti tổng lý đàn chú toa lỡ tù tia Mongolia cả nhà cả bố ha như gia ti tổng lý mù thơ ma Mongolia我家蒙古里大那都街的东里看咱们等着有一个咱们等着买大那都爱的东里街海街头街路里就多着看好蒙古里个伢个几啥大大的东里哎呀，去拉哈的拉拉嘛，蒙古里大那路爱的东里爱都，干咱木等车嘛，干咱木等车，越爱大那路街的东里街爱街头爱路里就多干哈罗爱。cả nhà cả chi sa ta ta e ti tổng lý yo chi la ha tư tòa la ma Mongolia ta na đủ e ti tổng lý chế trừ gia ta trên chế yo đà ta lử tề xin qua trên phải chế tới trên chế yo lử ta lử tề xin chúa e chế yo chúa lỡ ti tổng lý tu chủ tu pli mù tu chi to ti tổng lý tu chủ tu pli do gia trọng lý pro cho pho ca đủ cho ai cho lý pho mong gò lý có ý wa còn cho nhớ lần địa tế chi mò nâng do lo mà mong gò
Mongol ta nó đủ em chỉ tổng lý chế cái chế tớ chế yo lử lý chú tu mi sa plo ma chế chế yo đà ta lử tì si đời tu mi chế cái chế tớ em chế yo lử ta lử tì si đó cho lử tí tổng lý tu chủ tu pi mù tu chi to e tí tổng lý tu chủ tu pi gia gia song li plơ po cho po ca mu lơ đủ cây chơi yo cho li po em mong go li li có wa bọn cho nhớ đơn bia để chi mò nâng cho lon đó khơ lo mà mong go li ta nó đủ em si tổng lý tu chủ tu plien chơi yo mun chia đua si trò đua niên chơi yo mun thở tia qua nâng cho lử tia lờ lo ma Mongolia ta nói em si tổng lý tu chủ tu plien chơi yo mun chia đua niên trò đua si mun thở tia qua nâng cho lử chỉ lờ lo ma Mongolia希望基督是路如路的高度能对望着地中的带领个叫门口希望基督是路如路的高在能对望着地中的带领个叫门还能个地能站trong ly cũ vì cũng chỉ có ý tưởng
季节贴起皮革，一定会残住过去我们茉莉路，引起疲劳，它更有更一样。这个年个体了也在知道，一段压力过。cha cha e nhà giáo chủ cha tòa
cha sa tu tia chi qua ma tia tăng li ta shi nang nam mô ma ngô li ma mo chân e ta y chi ta cha li pi cha a na ngô mo yo na y cha la ti yo ta ne na mi ta cha e na na li na ma shi nang nang na ta nhẹ chân đi lo đa mô na y ti yo ca ta ca cha ta nhẹ ti ma ma đa mô nhẹ tu sa tòa ti ma chân e nhẹ ra cha tòa ca mẹ la nô a lung tu chi mong đọc li nam a ti nhờ tin san san mơ nhờ mơ mơ nhờ ta trần pla tòa na na yo sa y nhờ trên đủ la ta mơ nhờ mơ trần đi yo trong đồ yo mơ sĩ mơ na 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 y cha ta tin ta mơ nhị ti chi cha ta li cha ta e lu tu lu ta lu a chi tuệ gia li na la mơ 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 tu la ban li cha na ta le so y mơ nhị ti e ta răng mơ na cha đà ha cha mơ si na nhị ti nâng sinh đồ dinh nấu ngọt mà thế tin tha mừng thế thế li si lu tu li lu cha mà y lu na tin du kha li yang la ya ngô yo mà thế y nhị tuệ tha sinh ta nhị nhị tu ta ra ta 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 y huê la thân huê tin tha mu tu nè trong mu tòa tu đi cha ni tu huê la cha chi đi dân ti nhờ cha mu tòa tin qua tòa nụ tây măng tu tự lòng e lòng nhà thiên lòng sĩ chi ta lòng tu ti tu tòa a ti chi ta lo mà ngờ li mà hoa ti mà y pra tu chi mà y phân đồ tu mà đâu có ti ve toàn thơ tu mà la y pra e lu đồ chi hay la tu lu xe nụ tha thế cố lòng ya lòng tu ta lòng tu ti tu te chi mà y mô mê chi te ra kho li ni tòa cha la tha y chi ve tòa lu tu te chi ca mi ma ngờ ma mu ma y ma ngờ ma mu y ve yu y ve bia si nang ma no te a măng ve lòng ya lòng ti ti ta yu yu ma ma ngờ li ma ma chân si nang ma mê ma y pra ta la mê ngô ma ni ti ve ta mê ve y che ve nang sông hồ di na ngô ma che na mi thằng ya thằng ti yu te te li lu ti la lu tau e che ma y lu ve ti ta phân tòa
li nâng la mơ ngờ mà đi tí ta ra là thăng hoa ta kì cứ tu nở trong tòa tu đi đau nhẹ tí hoa là cha đi nâng tí nở cha tòa tí hoa ta sĩ nâng na rong đi nâng tự hình lý cố chi ra mơ mòn gờ lý mòn hoa tê tu sơ mục cha tê qua lũ nâng trên giờ tây na y chi dua chi hòa lỡ lần tư toàn tha lần tư lý cố mà lỡ nhờ đi y cho a chi mà y mô mô chi ta tăng mô tòa có đi nâng là chi tu sơ mô tha thề hóa tòa ti chi sa mi mang đờ ma mô na y mi mang đờ ma mô li hóa lù tí tu phá la xoa lăng tu đờ y cho e chi lũ tí tìa ra tí nó mà chủ chân ta tên tòa lấy về khó tí nhờ tí sẽ về loài nắng ý trọng nạt giữ cứ tin nên chẳng suốt lờ lúc sư hỏi cú tăng lờ chế cú dọn dạy ý trọng nạt giữ cứ tin nên chẳng suốt lờ lên nụ sư bế mạng trọ cắn lưu xuân rút lùa chuồn đợi đủ sự tông chua hà lù mông đợi lúc sành tranh mài tàu chuột chuột nô ý nô bế hạ ó ra giáng sơn dũ do thảo giữ tính dù trao tính giáng trao đô do thảo cậu giang tính dù cậu dị tính nô nùa chế cú dọn dạy mấy mong lên nùa lợi sư ý thọ chỗ của mấy chuột chúa lên chuột tù chuồn giữ chỗ ký nó cắn nhó rồng suốt lờ chơ háo bi ye cho mô hơn chi chẳng ni tao thao bồ mô tu tao sa show bi mô lu lời ni nhỏ ni an sang chu lu bi cu hai mô lu ti mô tu lu chơi nhỏ giờ vì lê cha bi mô y tu giờ tu chi tu bi chi sơ ni ô blo sơn nhô tu sa ki cô ki cho thung chi đàn chi mu cho e mong lu nhô ni sa cho ta cô rõ lấy lu nhô cho bao chi mu lu chơi nhỏ bi ye cho mong chẳng ni tao thao bồ mô tu tao cha cho bi mô lu nhô ni nhỏ chẳng ni cha chu lu bi cu hai mô y thu bằng e yo vi lê cha bi mô hai thu giờ thu chi tu bi chi cha chẳng ni ô blo sơn nhô tu cha e ki cô ki cho thu na ta e mô lu nhô ni sa cho ta cô rõ lê thu phô thu cho ya mô bi ye cho mô chơ háo bi ye cho mô chi cha bi ni ô lu nhô ni nhỏ cho ta cô rõ lê bút lại tao chẳng ni mong chu nô nhỏ lo nông ni ta bi mô tao mô tu rong lê chu yo bi nô lu ti nhô lu cha tu
lỡ lũ cho bi mô thở lê thở mô bù lúa nhũ chỉnh thua ô nị cháu lũ bi thở lê cháu lũ bi cú hai xìa tư mô bi mô mô tu chi cô mô mô thả bi mô lúa nhũ nị nhỏ cho ta cô lò lê bố đại ta ôm hôn chủ cho nhỏ lo chủ yo ta bi mô ti tu cho lên hồ ya bi hồ lu ti nhỏ lu cho bi mô ta thở ti thở chơi mô nhỏ bu lu bi cũng cho bi mô ni ô lu nhô nè han tu la tu lo ko nya la lo pe ku ai ta chi thi mo lo sai chang ji cho lu no no pe yi ji cho mo a cha mô chi chi no mô tu cho pe so yo pi mô y tu va pi mô bo yo ti cho lu hờ yo pi mô y tu zu pi mô bo yo thong sha công zhi cho lu ge shi pi bo yo cho tao bi tu nhô ki chi chi mô tu nhô si trời nơ cha chi nô mô tu ya pe cho yo bi mô y tu va bi mô bo cho lu yo bi mô y tu zu bi mô bo yo thong sha công zhi cho lu cho cử cô tu nu bi lu nhô pe mô sa lu chu de ni cha cho nhô la sen yoสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับธราวุฒิวิชัยดิษฐ์ครับองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติถวายเหรียญสดุดีพระกรณียกิจแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับเยาวชนคือพลังสำคัญในการขับเคลื่อนอาเซียนไปข้างหน้าประเทศไทยพร้อมสนับสนุนเครือข่ายเยาวชนอาเซียนให้แข็งแรงเป็นมิตรและรวมพลังด้วยการสนับสนุนเครื่องมือดิจิทัลและพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงออกลงทุนในโครงการพัฒนาเยาวชนสนับสนุนความร่วมมือข้ามพรมแดนและส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาทักษะสำหรับอนาคตอย่างเท่าเทียมเยาวชนอาเซียนคือพลังสร้างอนาคตถนนดนตรีไลฟ์เดือนกรกฎาคมพบกับศิลปินนอนเปลผู้เฮกล่อมความฝันด้วยบทเพลงปลูกใจจุ้ยสุบุญเลี้ยงพร้อมวงธมนเด็กๆจากโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างบุรีรัมย์วันพุธที่30กรกฎาคม2568เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครติดต่อเข้าชมฟรีได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญผู้สนใจเสนอชื่อบุคคลหน่วยงานและโครงการเข้ารับรางวัลค่าของแผ่นดินเพื่อประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจในการทำความดีที่เป็นคุณประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติดูรายละเอียดได้ที่ Facebook สำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติรางวัลค่าของแผ่นดินต้นแบบการสร้างสรรค์การทำความดีคนไทยรักสุขภาพฟังทางนี้ขอเชิญร่วมออกกำลังกายสร้างสังคมสุขภาพดีกับโครงการแสงดวงใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติด้วยแนวคิดใหม่ออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก No Stop No Stroke สมัครได้แล้ววันนี้ที่ wrb11.thai.run ถึง 31 สิงหาคม 2568 มาร่วมกันทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันแล้วมาเดินวิ่งปั่นพร้อมกันทั่วประเทศ 2 พฤศจิกายนนี้องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติถวายเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมและการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานายโอเรอาซูเล่ผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศเชิดชูพระเกียรติและถวายเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมและการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทยแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาณสำนักงานใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติณกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 กรุงเทพมหานครสั่งลงโทษเจ้าหน้าที่ใช้ภาพตัดต่อในระบบทรัฟฟี่ฟองดูพร้อมเร่งพัฒนาระบบตรวจจับและคัดกรองภาพปลอมสร้างความเชื่อมั่นประชาชนนายเอกวรัญยูอมรปานผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและโฆษกของกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงกรณีเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตบางพลัดหลังใช้ภาพตัดต่อรายงานผลการร้องเรียนผ่านแอปทราฟฟี่ฟองดูกรณีรถจักรยานยนต์จอดบนทางเท้าในซอยจรัญสนิทวงศ์ 71/1 ตอบกลับประชาชนจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ว่านายชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้สั่งดำเนินการทางวินัยกับเจ้าหน้าที่เทศกิจรายดังกล่าวและให้เขตบางพลัดแก้ไขปัญหาโดยด่วนพร้อมเตรียมออกหนังสือเวียนกำชับทุกเขตห้ามใช้ภาพตัดต่อหรือข้อมูลไม่จริงเพื่อปิดเรื่องร้องเรียนโดยเด็ดขาดหากพบจะมีโทษทางวินัยขณะเดียวกันกทมจะหารือกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.เร่งพัฒนาระบบตรวจจับและคัดกรองภาพปลอมในทราฟฟี่ฟองดูทั้งจากประชาชนและเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบโดยระบบใหม่จะสามารถแจ้งเตือนและระงับการใช้ภาพปลอมได้ทันทีทรัพย์ทวีศรีวิบูลย์รายงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะแจ้งประชาชนและหน่วยงานในพื้นที่เตรียมระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำแม่จางในวันนี้เพื่อรองรับแนวโน้มปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นและปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างในอนาคต
นายอัธพลอิ่มหนำผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตโรงไฟฟ้าแม่เมาะเปิดเผยว่าคณะทำงานบริหารจัดการทรัพยากรน้ำโรงไฟฟ้าแม่เมาะได้ออกหนังสือแจ้งการระบายน้ำอ่างเก็บน้ำแม่จางเพื่อรองรับปริมาณฝนที่จะเพิ่มขึ้นโดยจะเริ่มระบายน้ำในวันที่19กรกฎาคม2568ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยอัตราเริ่มต้นที่12ถึง 14.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหากปริมาณน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจะปรับเพิ่มการระบายน้ำโดยปรับครั้งละ2ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำจางเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยปัจจุบันอ่างเก็บน้ำแม่จางมีปริมาณน้ำในอ่างคิดเป็นร้อยละ79ของความจุและยังคงมีสภาพความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยเป็นปกติทั้งนี้จากการประชุมและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องของคณะทำงานบริหารจัดการทรัพยากรน้ำโรงไฟฟ้าแม่เมาะได้ทราบถึงแนวโน้มของการเพิ่มขึ้นของปริมาณน้ำฝนในปีนี้และเริ่มทำการพร่องน้ำผ่านประตูระบายน้ำอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม2568พร้อมติดตามสถานการณ์น้ำผ่านระบบโทรมาตอย่างใกล้ชิดเพื่อควบคุมระดับน้ำไม่ให้เกิดผลกระทบและเป็นไปตามเกณฑ์ความปลอดภัยของเขื่อนบรรหารสุยะทีมข่าวสวทลำปางรายงานจบข่าวธราวุฒิวิชัยดิษฐ์อ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7 นาฬิกาครับติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.thวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขปลุกผู้ฟังรับอรุณเสิร์ฟข่าวอุ่นๆข่าวยามเช้าเข้าถึงประชาชนทุกวันเวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์ AM 819 891 กิโลเฮิรตซ์วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีค่ะจากไหนครับคุณคือผู้โชคดีที่ได้รับเงินสด1 ล้านบาทแต่ต้องโอนค่าธรรมเนียมมาก่อน 5,000 บาทนะคะหลังจากนั้นทางเราจะทำการโอนเงินกลับไปให้ค่ะจริงเหรอครับงั้นเดี๋ยวผมโอนค่าธรรมเนียมไปให้นะครับขอเลขบัญชีด้วยครับได้ค่ะคุณโชคดีมากนะคะรีบโอนค่าธรรมเนียมมาก่อนได้เลยค่ะหยุดก่อนนายจะเชื่อจริงๆหรอนี่มันหลอกกันชัดเลยฮะจริงเหรอหลอกยังไงอะนั่นสิเธอลองคิดดูสิว่าเราจะได้รับเงินล้านจากอะไรล่ะในเมื่อไม่ได้ไปเสี่ยงโชคหรือลุ้นรางวัลอะไรเลยจำไว้ไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกนะแถมยังให้โอนค่าธรรมเนียมไปให้ก่อนอีกคุณคะเราไม่ได้โกงนะคะโอนมาก่อนเดี๋ยวพิสูจน์ได้ค่ะไม่เอาละผมไม่เชื่อไม่โอนไม่คุยด้วยละกลโกงมีทุกที่จำให้ขึ้นใจอย่าเชื่ออย่าคุยอย่าโลภอย่าโอนด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ฝนตกหนักน้ำท่วมภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้ก่อนน้ำมาเตรียมตัวให้พร้อมเก็บของสำคัญขึ้นที่สูงเช่นเอกสารสำคัญเงินสดและสิ่งของจำเป็นอื่นๆและถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเตรียมไฟฉายแบตเตอรี่สำรองวิทยุสื่อสารและยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อมและอย่าลืม
ตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วยขณะเกิดน้ำท่วมอย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรงหลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้าและหากต้องอพยพให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเมื่อภัยผ่านพ้นตรวจสอบความเสียหายของบ้านและทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์บรรยากาศมาพี่ชนแม่วันนี้ปาร์ตี้กันให้สุดๆกันไปเลยจัดไปไหมเมาไหมครับหรอพ่อกลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแต่เช้าอีกจะดื่มอะไรนักหนาเนี่ยนะตื่นไว้อยู่แล้วอะไรกันนักกันหนาขอสนุกกับเพื่อนหน่อยดิเหนื่อยมาทั้งวันแค่นี้นะพี่ไปร้านอื่นต่อไปก็ไปพี่ทำไมรถคันนี้มันขับช้าจังเลยอ่ะแซงไปเลยพี่แซงไปไฟแดงก็พาไปเลยพี่ตรงเนี้ยมันไม่มีกล้องไม่โดนจับชัวร์เอาวะไปก็ไปเฮ้ยพี่ระวังรถบนท้องถนนการตัดสินใจพลาดเพียงครั้งเดียวอาจไปถึงความสูญเสียอย่าให้ความสนุกเพียงชั่วครู่กลายเป็นความเศร้าชั่วชีวิตด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
是阿里比达给节奏，你咋吃里过，月阿是月那位，马普罗祖国民藏啊，他妈你是嘞人啊，节奏。咋提走？阿罗咋么的？
话不来画画，你呢触摸怀疑节目，我历史我都知道话不了。我历史我ปากกา我ไม่ยาทาจิ้มใหม่งะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ว่าโดจ้างะวิทยุว่ามือจับก็คือยี่ระบบยา AM ยี่ความถี่งปัญญาที่ตัวลี่ยาสิสุดโฉกกว่าโดจับที่ทาวระบบไลฟ์สดไงทาง Facebook พันยี่ไลฟ์ยังไม่ยี่เพจก็คือสวทเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์งะที่มแล้วยังเคยหนีโมควานี3โมที่ยังมาหนีขวาด้วยแน่ที่ขวาชมโมควานี7โมที่มแล้วยังเคยหนีโมควานี3โมนาที่ยังควานีไหนเนี่ยที่เรื่องงะที่ยังมาเคยหนีขวาด้วยนี่เมื่อที่ยังงเป็นยังไงลิโซบางเป็นยังคือโชหาหนีจังหวะนี่นี่เมื่อที่ยังเป็นคือหลุนี่ยึดโคนี่โตนี่จังหวะโคอะไรปัญญาไทยบางปัญญาเสียหาสกุลนี่มีถึงบ้านหนาชูนี่ไงวันเสาร์ที่19ไงเดือนกรกฎาคมไงพศบ้าน2568นี่มีถึงบ้านหนาชูนี่วันหยุดไงวันหยุดราชการไงเสนอคือหนานี่ไงหนาชูนี่นี่บ้านวันหยุดราชการคือสภาสมามีสภาสถานที่บ้านเนี่ยโซทเลหนาวง่าที่นี่คือไงเสียวได้ปีใหม่ปากเกอให้ช่วงมาสับเมื่อหาลีจังเป็นอย่างไงที่มีให้ลุยจากว่าถึงน้าเลยไงที่นั่นเลยปีมาที่เลยสุดยังช่างงา你这你换你和你这另一次ถ้าสำนักงานกรมอุตุนิยมวิทยาเทมีถ้าบอกว่ากูนี่โซแต่นี่โซสำนักงานใหญ่ที่เลยประกาศแจ้งเตยฝรั่งเอาส่งพันเหนือยังไงที่นี่จะนี่换你这另一个มาขยาฝาละจำโมบริงานที่นี่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาบ้างขยาพื้นที่ไงที่บริเวณว่าเมืองหาขึ้นเรียกมันยังจังหวัดเชียงรายไงที่ยังจังหวัดพะเยาหลวงอ้อที่ยังจังหวัดน่านไงที่ยังจังหวัดแพร่ที่ยังจังหวัดลำพูนไงที่ยังจังหวัดลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนไงที่ยังจังหวัดตราดกำแพงเพชรไงที่ยังสุโขทัยอุตรดิตถ์ไงที่ยังจังหวัดพิษณุโลกไงที่ยังจังหวัดพิจิตรที่ยังจังหวัดเพชรบูรณ์ไงมาที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนฝรั่งงานบริเวณที่เมืองขึ้นอย่างที่เรียบร้อยงานที่เป็นอย่างที่จังหวัดมาจากสุพรรณไงอาลีที่อำเภอแบอาลีที่ตำบลแบงไงบอกว่ามีความเสี่ยงที่พื้นที่ว่าอาจจะเลือกประเทศจะโซงอนโยบจะสุพรรณเมืองขึ้นพันเรื่องอย่างคือที่ยาฝาละจำโมแบบที่ประกาศแจ้งเตือนฝรั่งงานที่อย่างคือว่าก็มีความเสี่ยงไม่เคยเที่ยวบอกว่าเยลโคปฏิจจโซไม่น้ำปีเคยจะสบายไงมาเคยติดตามข่าวไงสถานการณ์น้ำท่วมมาเคยที่ก็เขาตึงงอที่อีข่าวนานาไปถึงไงไปคว้าจะไปคว้ากว่าย่าจุดวัดไหนมาไงว่าย่าจะกุญยังมาเคยยี่ความสุขมาเคยอะไรฮอตจะเป็นอะไรบ้างโซถึงยี่ที่ย่ายี่ข้อมูลมาที่อัปเดตเยอะจริงไงที่ปีประกาศยังไงนี่มันทีมาเคยอาจจะไม่นำปีมาเคยอะไรฮอตสมมติบ้างไงอาจจะเป็นว่าเฉพาะเธอไม่นำปีเคยจะสุดบ้างไงมาเคยโทรศัพท์มือถือจวงไงแล้วเคยว่ายี่Facebookไงเธอจังหวัดเชียงใหม่คือย่าข่าวสารกันจวงแบบว่าติดใต้ทางไงย่าชิโจที่ปีมากที่ประกาศแจ้งเตือนยังงงที่นี่ที่มาเที่ยวเชิงที่มาปีใหม่สุดจริงชัดแต่มันอยากให้สมมติว่าถ้าวิทยุความยังที่เลยปีใหม่ที่เลยแต่ชักบรองมาสั่งมันยาลิสุงมันยาจันเนี่ยที่พูดว่ามาสั่งที่มาสั่งจันเนี่ยที่พูดว่าคือลิสุงที่คือชิมากูบรองแต่ก็มาช่วยบุยงูเลยช่วยช่วยแทงงูเลยช่วยช่วยที่เป็นยังไงบามาอยู่โซชุบหมูเถงมันยังลิปาลิมาจันเนี่ยจะช่วยได้ยังไงลิสุงูที่เลยช่วยเจที่เลยมาหือบรองจันเนี่ยไม่เหรอนะที่นี่ความนี่นางวันเนี่ยไม่เหรอว่าคู่เฮียงยังโซไทยถูกว่าโซไม่เหรอแทงงูหรือว่าช่วยช่วยแทงงูช่วยอะไรคู่ผ่าคู่มาถึงอะไรเป็นอย่างว่าหิความเป็นลางโง่เป็นอย่างคือบามาชุมหมดเถอะชุมเถอะอย่างคือ
เอาจานนี้ก็เชื่อว่าลีปันเล่มาแล้วเนี่ยคือลีสงที่เล่ไม่มีอย่างที่เล่ช่วยเจที่เล่มาบุรุษเอาที่เล่มายิงเป็นอย่างคือเจ้าหัวจานนี้ที่เป็นมาวุ่นวายเป็นอย่างคือเอาลีสงมาซื้องอย่างใบไม้ลีสงเป็นยังไงเอาจานนี้ลีสงช่วยมากู้มาซื้อเป็นคือเอาลีสงชื่อที่เล่พิลินาที่เล่มือลินาบุรุษเอามาใส่แหงยิ่งเป็นคือเหมือนยิ่งคือเป็นอย่างคือบุตรปัจจุบันมีวันลาสูไม่อยากให้ถูสุบะคือลิสุงหัวก็หมอชิวงอบะคือเอาแท่งหัวลิชิวงไม่อยากให้เอาลิสุงลิสุงหัวที่ลิพิลินาบดงคืออยากจะบะคือเอาสมองเอาบางมาอยู่สุไม่อยากให้เอาจากนี้ต่อชีวิตอยากให้มือคำแบเน้นแนมแบลิสุงมีเมียที่ลิช่วยจีบะชิงแท้ถูกไม่อยากให้ลิอยากให้ย่างว่าจงนาทีนี้ข้อนี้นวันนี้บางว่าคุยเฮียสมมาชิงบางอยากให้แท้ถูกว่าโซชิงอะไรบางลิสุงอยากให้เอาหิความลายยังเอาที่เลยช่วยเจที่เลยมาบัลมาซื้องานที่ช่วยมาไปเชิงที่เลยยังไม่เขาลิสุชิเฮียมาพิเลมามุลีบดงเอาที่เลยมายังไม่ยังเขาเจ้าเขาเหมือนที่ชมไปเขาเอาโมลาวไม่ยังชิคนยังเขาเอาจันเนี่ยที่เป็นมาไม่ยังเขาลิสุงช่วยมากู้งเอาลิสุยี่หลีจูจามากู้งเอาว่าปาลิงอันที่จงมาเขามาซื้อชิคนอาจจะไปเขาเมื่อสังเห็นยี่ไปเขาเนี่ยเอาสมมุติอย่างคืออยากเก่งเอาลิสุลีเจลิสุลีที่แบบมาจำมาคืออยากจะมาเขาลิสุงเขาจะช่วยมาช่วยงว่าลิสุวิชกว่ามาทายงกว่าเนี่ยที่กระโดดเป็นกว่ามาว่าแบบเขาลิสุงช่วยมากู้มาคือจัวชีอาทิตย์บางอย่างคือเอาลิสุชิอย่างคือทับพิริเจบ้างมาทำไมที่ปีมาที่สักเกินใช่บ้างอย่างคือเอาสมมุติที่ทำไมปีมาจังเอาช่วยแล้วคือสมองอาทิตย์บางอย่างมาสักคือนั่นคือมกว่าที่ขวาเงินนั่งทำมกว่านั่นก็ยาวแบบขวาที่ขวาช่วยแล้วขวาเอาไว้ขวาทามาสานนี้วิทยุให้เนี่ยนาจะสุภาลาโซงทาไลฟ์สวัสดีสุภาลาสุดาคือข้อความในเมลลิสุงประกาศกุบทาจิ้มหมายสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดจะมาตัวอย่างอาจจะเป็นมันกว่าแต่คนได้นานก็จะความ
真这次能来我某马达，别的毛是你别顾不到，可落叶我的河，四家的树我接走，是那不哭啊。是家的，天天你妈鼓动我妈走，古天别看的咱们，天门被拉，是你可以被我搂，天地在天，娘的情。solo chalawe sujate ma chiti no tizo zama nyima savako这次能来我某马达，别的毛给你别顾不到，可落叶流的河，四家的树我接走，是那不哭啊。在我的梦里了我接受阿哥你杀我，就妈妈哭我自己累累死着的，这次你妈鼓动我妈走。
te mi ku le ko to sa to bo ta be le ko ni ni ko be lu be mo ta be le ko ni ni le ko nge ba do ba de lu yi ma zo ni su shi anya bi ta o du pa tia lo pe pa tia mi se li su be ni zo nya ki li su zo li su li su li su le bo zo kwa ta se le pe ko se mi ja je le li su ka mi zo sa pu da le li su shi be ge zo chi tu le zo zo chi te zo ni de le zo li su nya che vi ni vi zo li su nya se zo wa ni pa mo mi ko de de li su shi bi ta mo la tia ma zo li su mo le di ka ta zo ko da le ko ni ma sa te mi ku le ko to sa to bo ta be le ko ni ni ko be lu be mo ta be le ko ni ni le ko me ba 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 de lu yi ma zo ni su shi anya bi ta wa du pa tia lo pe pa tia mi se li su be ni zo nya ki li su zo li su li su li su le bo zo kwa ta se le pe ko se mi ja je le li su ka mi zo sa pu da le li su shi be ge zo chi tu le zo zo chi te zo ni ne leที่นี่ที่มาซื้อจีนใช่ไหมงงมันอย่างมากันอย่างยี่ปอยู่เหตุว่าเอาว่ามีซาบิวงาที่นี่ว่าสุดๆแพงที่ลิปีมามันสายาแบบมางงมันอย่างลีด์งาเพราะว่าเอาโทรศัพท์ว่าโซ่เบอร์แปลกๆไงให้เบอร์มาซื้อสุดท้ายมันหมดตัวเฉยยี่บุตรเฉยพัทฝรั่งงมันอย่างเอาสติกแถจัวมันมางายี่บุตรที่บางงมันอย่างเอาก็แท้ตั้งสติอยู่บ้างที่เนี่ยคือยิ่งมาคือเฉยๆตั้งที่เนี่ยคือแต่ละมาละวันยิ่งไม่ถึงไงว่าสุดท้ายทุกคนเราถ่ายไล่มาถ่ายอยู่บ้างสุดท้ายทุกคนเราไม่หูเขาแต่ตั้งสติยี่แต่ยิ่งมาเฉยๆยิ่งตื่นแล้วไม่ถึงไงมาเบิ่งงานยิ่งมาถึงมาโง่ไม่เนี่ยเอามาละใส่เจ้าโง่ไม่เนี่ยยี่เบื่อได้ตัวนี้ยี่เบื่อมาคือมาเบิ่งนูเสื้อว่าไงงออาชีพเบิ่มไปไงเอาไปคว้าพามาซึ่งไม่เนี่ยคือถ้าละสายมังก็ใช่คือยี่เบอร์โทรศัพท์มาสุดสุดตัวยังไงที่ก็ตัวมันสุดที่สุดสุดนี่สุดสุดซาสุดไอ้ที่ก็พอมีไม่เนี่ยคือทำไมเนี่ยคือลิยาคือเนี่ยคือเอาบุคคลสว่างว่ามาคือหลักสูตรมาค่าสุดเป็นยังไงมาคือถ้ารับสายยังไงไม่ได้เลยวันสายยังไงที่ถึงมังไม่เนี่ยเอาไปคว้าโดยเฉพาะที่จงไม่ยังไงมีกว่าแจ้งหน่วยงานที่ดูแลปีคว้าเธอว่าตันนูหรือว่าธนาคารหรือว่าโดยเฉพาะที่แจ้งนะเป็นยังไงว่าบางชื่อว่าเว็บไซต์ไงเว็บไซต์จะแจ้งความระบบออนไลน์คือแจ้งนั่งไม่ใช่ชื่อถึงฝรั่งเป็นยังไงที่มังที่ถึงบางไม่ยังปีคว้าทำไมเบื่อไม่ใช่ชื่อของเบอร์เฮโนว่าบันทึกวิดีโอที่ได้ไปถึงไงที่บ้านเราที่ตั้งของมันยังคือเจ้าแบบคือว่าจุดๆไปแล้วคือมากนะมันคือถือไม่ใช่แค่ผมว่าที่เลี้ยชัวที่เลี้ยเป็นยังไงมันคือตัวอย่าง
อีทมาที่ลีน่าไม่ใช่ไงแบบคือมาคือปีขวาวุละมาทุฟละคือไงสุดท้ายทุรทาล่ำมาถ่ายยี่ไม่ใช่ไงสุดท้ายทุฟละมาหัวแต่ตั้งสติเนี่ยคือไงอ๋อมางางออาลิชิดช่วงแบบไงที่แต่จานยี่ไม่ใช่ไงจานยี่คือเธอไล่แบบคือไล่ยังอ่ะมาซื้อแบบคือมาไล่มาคือข้าบลงไงอะไรแบบว่าวุแต่ก็ว่าอย่างคือสุดทุกแล้วสุดก็ใช้ทุกสิ่งทำเมื่อถ่ายไล่มาเนี่ยคือทำไมคือเนี่ยเอาสติมาสู้ยังไงอะไรแบบคือทั่วสภาพเมืองโง่ไม่เนี่ยมาทุกฝ่ายเนี่ยที่ชอบเลยถ้ากดไล่มาคือเนี่ยใส่ยี่เป็นไงไปคว้าโรมาซื้อเป็นยังงอแต่ถึงใจยี่เป็นยังไงมางาอีโทรสามารถมีซื้องาเป็นไงที่ได้ยี่เป็นยังไงมาคือเนี่ยคือกล่องรับสายไงแต่คือสติรู้บางงานมาถึงมาปีมากสุดที่เช่าอย่างร่างงาอาทิตย์เป็นยังไงนี่เนี่ยคือนับปีมากมาคือที่เรียนจงช่วงไงอาทิตย์เป็นคือนี่มีที่ยี่เป็นคือวันหยุดไงนัดสุดยี่เป็นคือมาหาเกิดด้วยแล้วก็กับเบียร์ไงมาก็เดี๋ยวมากว่าเฉยดูแลยังไงอาทิตย์เนี่ยคือโลยูซูโลชิซูเบอร์ไงว่าเกิดด้วยแล้วก็เยอะไงมาสาตัวเป็นคือมึงหาคือที่กระตุ้นคือมึงหาเลี้ยงมึงหาเลี้ยงเป็นคือจักรจับเป็นคือจักรคือมาข้างว่าวอลชิมีใช่ไหมจักรจุดเลยเป็นคือโลโพยมังมาคือเกิดน่าอันตรายอาทิตย์เป็นคือมาเที่ยวจับมึงไงอาจจะเป็นอย่างจ้าที่หมดละหนีมุขยีสามมัวถูกขโมยแล้วกว่างนี่ไหนบ้างนะปีมาคือที่แรกจงว่าชอบว่าถ้าวิทยุนั่นจะสู้ไล่สู้ตีสู้ได้คือบ่โมชอบงบ้างทำไม่ดีว่าโทรศัพท์มาโทรศัพท์บ้างแต่ใจเงี้ยไม่เบื่ออะไรสิละชงงอมาคือแต่กับตัวนี้รับใส่ชงไปบางบ้านเจ้าแต่สตรีมโดนรับใส่บ้านเจ้ากลุ่มไม่ใช่ชิคเลยบ้างงอแล้วกุลิเชื่อบ้างไงมายืดเสียเวลาเยอะอย่างแต่จำไม่ใช่ว่าอาจารย์ที่มุลงหนีมุขยีสามบัวทองมุลควงข้าสวัสดีครับ
เ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้ไทยมั่นใจการเจรจาภาษีการค้ากับผู้แทนการค้าสหรัฐครั้งที่2จะได้รับการปรับลดอัตราภาษีต่ำกว่า36%กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตรียมพร้อมรับมืออุทกภัยจากอิทธิพลพายุโซนร้อนวิภาและจะแจ้งเตือนภัยพื้นที่เสี่ยงผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ผู้นำสหรัฐขู่จะยุติบทบาทของกลุ่มประเทศบริกส์และขึ้นภาษีอีก10%หากดำเนินนโยบายต่อต้านสหรัฐศึกแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ไดฮัตสุเจแปนโอเพ่นที่ประเทศญี่ปุ่นคู่ผสมของไทยเดชาพลภัววรานุเคราะห์กับสุพิศราเพียวสามพรานผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวไทยมั่นใจการเจรจาภาษีการค้ากับผู้แทนการค้าสหรัฐครั้งที่2จะได้รับการปรับลดอัตราภาษีต่ำกว่า36%และจะอยู่ในอัตราที่ใกล้เคียงกับประเทศอื่นในภูมิภาคนายพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการเจรจาทางการค้าครั้งที่2กับทางผู้แทนการค้าอเมริกาหรือ USTR บรรยากาศเป็นไปด้วยดีและข้อเสนอครั้งนี้เชื่อว่าจะเข้าตรงเป้าและเป็นที่พอใจกับทางอเมริการวมทั้งจะสร้างสมดุลสิทธิประโยชน์ให้กับคนไทยและอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดีโดยคาดว่าวันที่1สิงหาคมนี้ไทยจะได้อัตราภาษีต่ำกว่า36%และอาจปรับให้อยู่ในระดับใกล้เคียงกับประเทศในภูมิภาคเพื่อให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมสำหรับข้อเสนอที่ไทยยื่นต่อสหรัฐในรอบนี้ยังคงอยู่ในกรอบหลัก5ประเด็นสำคัญโดยเฉพาะเรื่องภาษีนำเข้าซึ่งมีการปรับปรุงรายละเอียดตามข้อเสนอแนะจากหลายภาคส่วนภายในประเทศทั้งภาคธุรกิจภาคเกษตรและหน่วยงานรัฐโดยฝ่ายไทยได้ดำเนินการทดสอบความพร้อมและผลกระทบเชิงลึกเพื่อให้ข้อเสนอมีความรอบด้านและตรงจุดที่สุดก็มีความมั่นใจในข้อเสนอที่เราให้มากขึ้นเข้าใจง่ายตอบสนองทั้งสองฝ่ายผมคิดว่าน่าจะมีข่าวภายในเร็ววันนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาในทางที่ดีตัวเลข 36% นี่เราคงไม่ต้องกลัวมันละนะมันต้องลงมานะครับจะอยู่เท่าไหร่ก็ว่ากันอีกทีนายฉันทวิทย์ ตันทสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าการเจรจากับผู้แทนการค้าสหรัฐไทยได้เสนอตามข้อเรียกร้องของสหรัฐ3เรื่องประกอบด้วยการเปิดตลาดสินค้าเพิ่มขึ้นการลดข้อกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีส่วนการจะเปิดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าให้สหรัฐเป็น0%นั้นยังไม่ใช่สินค้าทุกรายการอย่างแน่นอนโดยหลังจากนี้สหรัฐจะนำข้อเสนอของไทยไปพิจารณาในรายละเอียดและหากมีอะไรต้องการจากไทยมากขึ้นก็จะยื่นข้อเรียกร้องเพิ่มเติมมาซึ่งไทยก็จะพิจารณาว่าสามารถตอบสนองข้อเรียกร้องของสหรัฐได้มากน้อยเพียงใดเพราะมั่นใจว่าการเจรจากับสหรัฐมีโอกาสได้ปรับอัตราภาษีทันวันที่1สิงหาคมนี้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME กระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมมาตรการช่วยไว้แล้วอันนี้ในรายละเอียดเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องรอให้ผลการเจรจามีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับแต่สิ่งที่บอกได้เนี่ยก็คือว่าตอนที่เราพิจารณาเรื่องการเจรจาทั้งในระดับนโยบายและระดับเทคนิคเนี่ยเราประเมินผลกระทบเนี่ยต่อทุกภาคทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรและเรามองว่าผลกระทบต่อแต่ละภาคเนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้แต่ว่าเราคงไม่ได้เจาะจงไปที่ภาคใดภาคหนึ่งแล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันก็คงขึ้นอยู่กับผลการเจรจารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวด้วยว่ามีกำหนดที่จะร่วมเดินทางไปกับคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในการเยือนสหรัฐอเมริกาซึ่งจะได้พบปะพูดคุยกับภาคเอกชนสหรัฐและสภาธุรกิจสหรัฐและอาเซียนเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลการค้าและเชิญชวนมาลงทุนในประเทศไทยนิตยาคุณสิมรายงานทางการไทยเร่งตรวจสอบทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีหากพบว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่จะประท้วงตามกรอบทวิภาคีเพราะถือว่าเข้าข่ายละเมิดอนุสัญญาออตตาวาปี 2542พลเรือตรีสุรสารคงศิริรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยกล่าวว่าที่ประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.พิจารณาถึงเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยมอบหมายให้กองทัพบก
ส่งหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานและนำมาวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดอย่างละเอียดคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับชนิดและห่วงเวลาในการวางทุ่นระเบิดหากพบว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้และเก็บสะสมทุ่นระเบิดที่ไทยและกัมพูชาเป็นประเทศภาคีอยู่ในอนุสัญญาดังกล่าวตั้งแต่ปี 2542 หากพบว่ามีการรุกล้ำอธิปไตยของไทยจะดำเนินการและตอบโต้อย่างชัดเจนแน่นอนอยากจะขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าทางรัฐบาลไทยนะครับถ้ามีการตรวจพบว่าเป็นทุ่นระเบิดที่มีการวางใหม่นะครับฝ่ายไทยจะไม่เพิกเฉยนะครับนอกจากนั้นหากมีการพบว่ามีการลุกล้ำอธิปไตยของไทยเองทางเราก็จะมีการดำเนินการโต้ตอบโต้อย่างชัดเจนแน่นอนทีเดียวครับนายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าหากตรวจสอบพบว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ติดตั้งใหม่กระทรวงการต่างประเทศจะพิจารณาตามกรอบความร่วมมือต่างๆเช่นเข้าข่ายเป็นการละเมิดพันธกรณีอนุสัญญาออตตาวาหรือ MOU 2543 ในด้านบูรณภาพแห่งดินแดนจากการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงพื้นที่เพื่อฝังทุ่นระเบิดหรือไม่หากพบว่าเป็นการละเมิดจะดำเนินการประท้วงทางกัมพูชาโดยตรงกับฝ่ายกัมพูชาตามกรอบทวิภาคีและมาตรการอื่นๆตามความเหมาะสมหากพิจารณาและเข้าข่ายกระทรวงการต่างประเทศก็จะดำเนินการทั้งในกรอบของ Ottawa Convention และในกรอบของ MOU 2543 และคงจะดำเนินการประท้วงต่อไปด้วยครับนางมารติณลิตาอันดาโมรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าไทยเคารพกฎหมายระหว่างประเทศที่ไทยมีพันธกรณีและยังยืนยันจุดยืนที่จะเจรจาทวิภาคีเพื่อแก้ไขสถานการณ์ความตึงเครียดผ่านกลไกที่มีอยู่ผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมืออุทกภัยจากอิทธิพลพายุโซนร้อนวิภาด้วยการติดตั้งเครื่องจักรกลในพื้นที่เสี่ยงและแจ้งเตือนภัยผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเนื่องจากอิทธิพลพายุโซนร้อนวิภาอาจส่งผลกระทบให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และอาจขยายวงกว้างตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่24กรกฎาคมนี้จึงสั่งการให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ประสานทุกจังหวัดเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทั้งการแจ้งเตือนภัยน้ำหลากและดินโคลนถล่มตลอดจนการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือหรืออพยพหากสถานการณ์อยู่ในภาวะวิกฤตเราได้สั่งการตั้งแต่ต้นแล้วว่าให้อธิบดีป้องกันภัยตัวนี้ได้มีการเตรียมการแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยขณะนี้นะครับเราเฝ้าดูแล้วก็เราเตรียมรถใหญ่รถต่างๆไว้ในจุดแล้วนะครับแต่ว่ามันยังเป็นแค่เพียงน้ำหลากนายภศกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กล่าวว่าได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและน้ำล้นตลิ่งจำนวน43จังหวัดเตรียมพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัยตลอดจนแจ้งเตือนประชาชนผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่เซลล์บอร์ดแคสต์และหอเตือนภัยให้ประชาชนได้รับทราบกรณีมีฝนตกเกิน100มิลลิเมตรติดต่อกันเพื่อเตรียมพร้อมและในวันที่20กรกฎาคมนี้เวลา 15 นาฬิกาปภ.จะเปิดวอลลุ่มติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์พายุโซนร้อนวิภาเราเตรียมพร้อมเมื่อมีการแจ้งเตือนมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็จะแจ้งให้ส่วนราชการตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเตรียมตัวไว้ในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนรวมทั้งเครื่องจักรกลสาธารณภัยต่างๆกรณีที่น้ำไหลหลากก็ขอให้ปฏิบัติตามคำเตือนของส่วนราชการด้วยครับเช่นเดียวกับนายอัธกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำชับกรมชลประทานปฏิบัติการเชิงรุกระดมเครื่องจักรเครื่องมือและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัยอย่างต่อเนื่องติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำและการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกร
ขณะที่นายมนตรีเดชาสกุลสมอธิบดีกรมทางหลวงชนบทสั่งการให้สำนักงานทางหลวงชนบทและแขวงทางหลวงชนบทในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเฝ้าระวังสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดพร้อมหมั่นตรวจตราสายทางที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบหากพบสายทางที่ได้รับผลกระทบให้เร่งระดมเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ติดตั้งป้ายเตือนป้ายบอกระดับน้ำและติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยเมื่อสถานการณ์คลี่คลายให้เร่งดำเนินการซ่อมแซมผิวทางและจัดการสายทางให้เรียบร้อยศักดิ์สิทธิ์ประดับสินรายงานกระทรวงวัฒนธรรมจัดแผนฟื้นฟูศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเชื่อมโยงวัฒนธรรมและศีลธรรมในกลุ่มคนรุ่นใหม่นางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าจากการที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกระทรวงศึกษาธิการรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยพุทธที่ถูกต้องนั้นได้รับรายงานจากปลัดกระทรวงวัฒนธรรมว่าได้หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมบูรณาการโครงการฟื้นฟูศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาในกลุ่มคนรุ่นใหม่ภายใต้ชื่อ Refresh Thailandด้วยแนวคิดฟื้นใจให้ศรัทธามีเป้าหมายเพื่อสร้างแกนนำคนรุ่นใหม่ร่วมฟื้นฟูความศรัทธาในพระพุทธศาสนาสื่อธรรมะยุคใหม่ที่เข้าถึงง่ายผ่านสื่อสังคมออนไลน์ส่งเสริมบทบาทของพระนักพัฒนาและพระสงฆ์รุ่นใหม่ในการเผยแผ่ธรรมะเชิงรุกบูรณาการหลักธรรมในระบบการศึกษาทั้งในโรงเรียนวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยรวมถึงการศึกษานอกระบบรณรงค์ศีลธรรมและวัฒนธรรมพุทธในครอบครัวชุมชนและสังคมผ่านกิจกรรมในวัดและศูนย์วัฒนธรรมกรุงเทพมหานครเดินหน้าจัดระเบียบวินัยจักรยานยนต์บนทางเท้าเพื่อคืนพื้นที่ทางเท้าให้กับประชาชนนายเอกวรัญยูอมรปานผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและโฆษกของกรุงเทพมหานครกล่าวว่ากรุงเทพมหานครเร่งบริหารจัดการวินจักรยานยนต์สาธารณะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อคืนพื้นที่ทางเท้าให้กับประชาชนโดยกำหนดมาตรการควบคุมและบทลงโทษสำหรับผู้ขับขี่วินจักรยานยนต์สาธารณะทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไปในการห้ามขับขี่บนทางเท้าและหากผู้ขับขี่คนใดกระทำผิดฐานขับขี่รถบนทางเท้าเกิน2ครั้งคณะอนุกรรมการประจำกรุงเทพมหานครมีอำนาจถอดชื่อผู้นั้นออกจากการเป็นผู้ขับขี่วินจักรยานยนต์สาธารณะได้ตามประกาศคณะกรรมการประจำกรุงเทพมหานครพุทธศักราช 2563 พร้อมยืนยันว่ากรุงเทพมหานครได้ตระหนักถึงปัญหานี้และให้สำนักงานเขตจัดหาสถานที่ตั้งวินแห่งใหม่แทนทางเท้าสาธารณะและการดำเนินการยังทำได้เพียงบางส่วนเท่านั้นเนื่องจากมีข้อจำกัดด้านสถานที่แต่กรุงเทพมหานครยังคงมุ่งมั่นจัดระเบียบวินให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนและหากประชาชนพบเห็นผู้ขับขี่วินจักรยานยนต์กระทำผิดกฎหมายสามารถถ่ายภาพแจ้งผ่านทรัฟฟี่ฟองดูได้ทันทีต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ารัฐบาลเดินหน้ามาตรการคุมเข้มสินค้าออนไลน์ด้วยระบบมอก.วอชเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ใช้ AI ตรวจจับสินค้าด้อยคุณภาพบนโลกออนไลน์โดยนายเอกนัทพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าระบบมอก.วอชเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อแก้ปัญหาการนำเข้าสินค้าราคาถูกแต่ไม่มีคุณภาพจากต่างประเทศปัจจุบันมอก.วอชสามารถตรวจจับลิงก์จำหน่ายสินค้าต้องสงสัยได้เกือบ 100,000 รายการปิดลิงก์ไปแล้วกว่า 2,800 ลิงก์อยู่ระหว่างการดำเนินคดีอีก777คดีโดยสินค้าที่พบมากที่สุดเช่นพลาสติกใส่อาหารและของเล่นเด็กรัฐบาลเตรียมอัปเกรดมอก.วอชเปิดช่องทางให้ประชาชนแจ้งเบาะแสได้สะดวกยิ่งขึ้นเพื่อให้คนไทยมั่นใจทุกครั้งที่ซื้อสินค้าออนไลน์สื่อสารภารกิจรัฐบาลกับดิฉันสสิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี การปฏิบัติราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นงานส่วนใดในตำแหน่งหน้าที่ใดก็ล้วนมีผลต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนทั้งสิ้นข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับไม่ว่าจะทำการใดจึงต้องคิดให้ดีให้รอบด้านโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นระยะยาวเสียก่อนแล้วปฏิบัติงานทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยสติปัญญาความสามารถและใจที่สุจริตเป็นธรรมพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน1 เมษายน 2568
คนไทยรักสุขภาพฟังทางนี้ขอเชิญร่วมออกกำลังกายสร้างสังคมสุขภาพดีกับโครงการแสงดำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติด้วยแนวคิดใหม่ออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก No Stop No Stroke สมัครได้แล้ววันนี้ที่ wrb11.thai.run ถึง 31 สิงหาคม 2568 มาร่วมกันทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันแล้วมาเดินวิ่งปั่นพร้อมกันทั่วประเทศ 2 พฤศจิกายนนี้7:15 นาทีต่อไปติดตามรับฟังข่าวต่างประเทศครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเน้นย้ำว่าเขาจะเรียกเก็บภาษีอัตรา10%สำหรับสินค้าที่นำเข้าจากประเทศสมาชิกกลุ่มประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วหรือกลุ่ม BRICS พร้อมระบุว่าหากกลุ่ม BRICS ร่วมกันดำเนินนโยบายต่อต้านสหรัฐอย่างจริงจังเขาจะเร่งยุติบทบาทของกลุ่มดังกล่าวนอกจากนี้ยังให้คำมั่นว่าจะรักษาสถานะของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในการเป็นเงินสำคัญของระบบเศรษฐกิจโลกทั้งนี้คำขู่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยอ้างว่ากลุ่ม BRICS ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อต่อต้านสหรัฐและบทบาทของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐขณะที่กลุ่ม BRICS ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยยืนยันว่ากลุ่ม BRICS เป็นเวทีสำหรับการทูตระดับพหุภาคีนายนูเรดดิน อัลบาบาโฆษกกระทรวงมหาดไทยของซีเรียออกแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ระบุว่ากองกำลังของรัฐบาลซีเรียกำลังเตรียมเข้าประจำการในเมืองสุไวดาทางตอนใต้ของซีเรียโดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นขณะที่ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างชนเผ่าเบดูอินและชาวดรูซยังคงมีผลอยู่ในพื้นที่แห่งนี้หลังจากมีการประกาศหยุดยิงเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อยุติการต่อสู้ที่ดำเนินมาหลายวันอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าการปะทะกันระหว่างชนเผ่าเบดูอินและชาวดรูซปะทุขึ้นอีกครั้งเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งใหม่ต่อเป้าหมายในเมืองสุไวดาโดยว่าเพื่อปกป้องชุมชนชาวดรูซจากการโจมตีของรัฐบาลซีเรียสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากลุ่มประเทศ E3 ซึ่งประกอบด้วยฝรั่งเศสอังกฤษและเยอรมนีออกแถลงการร่วมที่ระบุว่าพวกเขาจะรื้อฟื้นมาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติต่ออิหร่านเว้นแต่อิหร่านจะกลับเข้าสู่การเจรจาโครงการนิวเคลียร์กับสหรัฐโดยทันทีและต้องมีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งคำเตือนดังกล่าวมีขึ้นระหว่างการหารือทางโทรศัพท์ครั้งแรกกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านนับตั้งแต่เกิดเหตุโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเมื่อเดือนที่แล้วด้านนายอับบาส อารักซีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านปฏิเสธคำขู่ของกลุ่ม E3 โดยเน้นย้ำว่าสหรัฐเป็นฝ่ายที่ไม่ให้ความร่วมมือในการเจรจาในการใช้กำลังทหารพร้อมระบุว่าการเจรจาเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อสหรัฐเสนอตกลงเป็นธรรมและเป็นประโยชน์ต่อร่วมกันต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะศึกแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์750 The Hatsu Japan Open ที่ประเทศญี่ปุ่นในรอบก่อนรองชนะเลิศคู่ผสมเดชาพล ภัววรานุเคราะห์กับสุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ5ของโลกช่วยกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะตังชุนมานกับเซยิงซวดคู่มืออันดับ3ของโลกจากฮ่องกง2-1 เกม20-22 21-14 21-14เดชาพลกับสุพิศราผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับเฟิงหยานเจ๋อกับหวงตงปิงคู่มืออันดับ1ของโลกจากจีนที่เอาชนะฮิโรกิมิโดริคาวะกับนัตสึไซโตะจากญี่ปุ่นมา2-0 เกม21-10 21-9 ด้านหญิงเดี่ยวพรปวีช่อชูวงมืออันดับ7ของโลกแพ้กับอากาเนะยามากุชิมืออันดับ3ของโลกจากญี่ปุ่น0-2 เกม15-21 22-24หยุดแค่รอบก่อนรองชนะเลิศการแข่งขันกอล์ฟชิงชนะเลิศโรงเรียนโลก Edition ISF World School Golf Championship 2025 ที่สนามรอยัลกอล์ฟดาร์เอสซารัมกรุงราบัตประเทศโมร็อกโกในรอบ2ประเภทบุคคลสวนิชเจริญสุขรุ่งเรืองนักกอล์ฟดาวรุ่งไทยขยับขึ้นมาเป็นผู้นำในรุ่น15ปีหญิงหลังจบวันที่2ทำเพิ่ม2อันเดอร์พาร์สกอร์รวม4อันเดอร์พาร์แซงนำชวงหูจากไต้หวันอยู่1สโตรกด้านประเภททีมไทยทำเพิ่มได้2อันเดอร์พาร์ยังรั้งอันดับ2ที่สกอร์รวม7อันเดอร์พาร์ตามหลังเจ้าภาพโมร็อกโก3สโตรกการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานควีนสิริกิติ์สนามที่4ที่สนามเวโรโดมหัวหมากผู้ในประเภท Elimination ณัฐพร อภิโมทย์นักปั่นทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่33จากทีมฟิตเทอร์แมนเฟรนเชียงใหม่คว้าแชมป์ได้ทั้งรุ่นประชาชนหญิงและรุ่นอายุไม่เกิน23ปีหญิงส่วน Elimination รุ่นประชาชนชายแชมป์เป็นของปฐมภพ พลอาจทันทีมจักรยานกองทัพอากาศ
ขณะที่ประเภทสแครชอภิสราศรีมงคลนักปั่นทีมชาติไทยจากทีมพราม19คว้าแชมป์ได้ทั้งรุ่นประชาชนหญิงและรุ่นอายุไม่เกิน23ปีหญิงทั้งนี้สมาคมกีฬาจักรยานเตรียมคัดเลือกนักกีฬาที่ทำผลงานดีต่อเนื่องทั้งรุ่นเยาวชนและรุ่นประชาชนเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยไปแข่งขันจักรยานประเภทลู่นานาชาติแทร็กเอเชียคัพ 2025 ที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันที่ 28-30 สิงหาคมนี้เทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมชาย 2025 เดวิสคัพโซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่ม 3 แมตช์สุดท้ายของกลุ่ม A ที่เมืองปักนินประเทศเวียดนามทีมเทนนิสไทยเอาชนะซาอุดีอาระเบีย 3-0 คู่โดยคู่แรกเดี่ยวมือ 2 พวิทย์ สอนหลักทรัพย์ชนะบาเดอร์ไอดรีส 6-0 ทั้ง 2 เซตคู่ 2 เดี่ยวมือ 1 กัลติดิตสำเร็จชนะอับดุลมาจีส คูบารี 6-2 และ 6-1 คู่ 3 ชายคู่ปรัชญาอิสโลกับแม็กซิมัสพราพลโจนชนะบาเดอร์ไอดรีสกับอับดุลมาจีด คูบารี 2-1 รีไทยสรุปไทยชนะไป 3-0 คู่การันตีคว้าแชมป์กลุ่ม A และเลื่อนไปแข่งขันเพลย์ออฟเวิลด์กรุ๊ป 2 แน่นอนแล้วพิจิตร กาญจนกุลรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีผลกระทบในช่วงวันที่ 19 ถึง 24 กรกฎาคม 2568 ฉบับที่ 5ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า3 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยอันหนึ่งพายุโซนร้อนวิภามีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าในช่วงวันที่ 20-21 กรกฎาคมจะเคลื่อนตัวลงสู่อ่าวตังเกียและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นขอให้ประชาชนเตรียมความพร้อมรับมือหรืออพยพหากสถานการณ์อยู่ในสภาวะวิกฤตและติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากและกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง160ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีและสระบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง160ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3 เมตรตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35
25กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 13:12 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง56เซนติเมตรและเวลา 23:34 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร25เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 7:17 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง33เซนติเมตรและเวลา 16:45 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง39เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตและกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:49 นาที1 นาทีกับกปท.รถบรรทุกมีการตกแต่งติดตั้งไฟสปอตไลท์ที่ด้านหน้ารถจำนวนมากส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกได้มีการกำหนดรายละเอียดโคมไฟสำหรับรถบรรทุกซึ่งเจ้าของรถต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดโดยรถบรรทุกต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยห้ามดัดแปลงตกแต่งโคมไฟให้ผิดไปจากที่กำหนดโคมไฟสปอตไลท์มีความแตกต่างจากโคมไฟรถยนต์โดยจะให้ความสว่างแบบเต็มพื้นที่โคมไม่มีการควบคุมการกระจายของแสงไม่มีการจำกัดแนวของแสงเหมือนกับโคมไฟหน้ารถยนต์ที่จะมีแนวจำกัดแสงเพื่อป้องกันแสงแยงตาผู้ขับรถที่ใช้ทางร่วมกันซึ่งรถบรรทุกที่ติดตั้งไฟสปอตไลท์มีความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพุทธศักราช 2522 มาตรา 71 ฐานใช้รถที่มีอุปกรณ์ส่วนควบไม่ถูกต้องตามที่กำหนดกรณีประชาชนได้รับความเดือดร้อนสามารถแจ้งข้อมูลมายังศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียน 1584 ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าขับเสภาตอนที่2ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยเริ่มมีการนำปี่พาทเข้ามาประกอบการขับเสภาดังปรากฏหลักฐานในคำไหว้ครูเสภาที่แต่งขึ้นในรัชกาลนี้ตอนหนึ่งว่าเมื่อครั้งจอมนรินทร์แผ่นดินลับเสภาขับยังหามีปี่พาทไม่มาถึงพระองค์ผู้ทรงชัยจึงเกิดมีขึ้นในอยุธยาสำหรับวิธีเล่นเสภาที่ได้ปรับปรุงขึ้นเป็นแบบแผนคือเมื่อปี่พาทโหมโรงแล้วผู้ขับจะไหว้ครูจบแล้วก็ขับดำเนินผู้ขับจะส่งเพลง2ชั้นหรือ3ชั้นเช่นเพลงพม่า5ท่อนพอจบเพลงแล้วก็ขับเล่าเรื่องต่อไปและหยุดส่งเพลงเป็นช่วงๆจนกว่าจะเลิกจึงร้องส่งแบบที่เรียกกันว่าลำลาผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนข้าวมอลต์ตอนที่2การทำข้าวบาเล่ให้เป็นข้าวมอลต์เรียกว่ามอลสเตอร์ขั้นตอนแรกจะนำข้าวบาเล่ไปแช่น้ำที่อุณหภูมิ45องศาเพื่อให้เมล็ดได้รับความชื้นพร้อมกับได้รับออกซิเจนเพื่อกระตุ้นให้เกิดการงอกของรากอ่อนและใบอ่อนจากนั้นจึงถ่ายน้ำออกแล้วนำเมล็ดข้าวบาเล่ไปผึ่งบนตะแกรงเป่าลมความเย็นประมาณ18องศาไม่นานรากอ่อนและใบอ่อนจะงอกจากเมล็ดแล้วจึงนำเมล็ดข้าวไปอบให้แห้งอย่างช้าๆที่อุณหภูมิประมาณ5องศาข้าวที่อบเสร็จแล้วนี้เรียกว่าข้าวมอลต์ติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่2ติดตามรับฟังการสัมภาษณ์นายฉันทวิทย์ ตันทสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับนโยบายเร่งด่วนเพื่อดำเนินการคู่ขนานในการสนับสนุนการเจรจาการค้ากับสหรัฐอเมริกาค่ะป่าไม้เป็นทรัพยากรที่สำคัญของส่วนรวมซึ่งทุกคนมีส่วนร่วมได้รับประโยชน์ร่วมกันการดูแลรักษาป่าไม้จึงไม่ใช่ความรับผิดชอบของผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะแต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนในชาติพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพรหมธิดาทิพยานนท์บรรณาธิการข่าวคณิษฐายิ้มดีและธราวุฒิวิชัยดิษฐ์อ่าน
ถนนดนตรีไลฟ์เดือนกรกฎาคมพบกับศิลปินนอนเปลผู้เฮกล่อมความฝันด้วยบทเพลงปลูกใจจุ้ยสุบุญเลี้ยงพร้อมวงทมนเด็กๆจากโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างบุรีรัมย์วันพุธที่30กรกฎาคม2568เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครติดต่อเข้าชมฟรีได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางอยากเที่ยวใต้ไปไหนดีลองไปนราธิวาสสิลงชุมชนดูของดีได้ชิมของอร่อยคุ้มค่าสุดๆมีแบบนี้ด้วยเหรองั้นเราไปกันเลยสัมผัสสังคมพหุวัฒนธรรมดื่มด่ำธรรมชาติที่เกาะยาวเดินป่าฮาลาบาลาชมหมอกหยอกเมฆที่สุขิรินทร์แวะเช็คอินกับเสาธงชาติไทยปลายด้ามขวานมาร่วมกันปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์กับการท่องเที่ยวชายแดนใต้อย่างเต็มรูปแบบกลับมารับฟังข่าวในช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายเร่งด่วนเพื่อดำเนินการคู่ขนานในการสนับสนุนการเจรจาการค้ากับสหรัฐอเมริการวมทั้งแนวทางปรับตัวสำหรับผู้ประกอบการในยุคของสงครามการค้ารับฟังรายละเอียดเรื่องนี้จากนายฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สัมภาษณ์โดยคุณเอกวินกากันนิกครับขอบคุณครับท่านผู้ฟังครับท่ามกลางความท้าทายของการค้าโลกในปัจจุบันนะครับที่มีการแข่งขันกันมากขึ้นเป็นเรื่องที่ทุกประเทศให้ความสำคัญนะครับรวมทั้งรัฐบาลไทยด้วยครับโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับจะมีแนวทางรับมือกับเรื่องนี้ยังไงวันนี้พูดคุยกับท่านฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สวัสดีครับท่านครับครับสวัสดีครับครับท่านจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ได้มอบหมายให้ดูแลงานด้านต่างประเทศเป็นหลักนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีความท้าทายเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของภาษีสหรัฐก็ดีนะครับทางกระทรวงพาณิชย์โดยท่านฉันทวิทย์เองเนี่ยนะครับในฐานะที่กำกับดูแลงานด้านการค้าต่างประเทศมีนโยบายในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับครับภายใต้ภาวะการลงทุนการค้าโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทุกวันเนี่ยนะครับโจทย์สำคัญของกระทรวงพาณิชย์ในด้านการต่างประเทศเนี่ยคือทำยังไงให้เศรษฐกิจไทยและสังคมไทยเนี่ยมีที่ยืนอย่างแข็งแกร่งในสังคมโลกนะครับอันนี้คือโจทย์สำคัญที่เราต้องการจะผลักดันในส่วนของด้านการประเทศของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีโจทย์อยู่3ด้านนะครับที่ผมได้วางแผนนะครับอันที่1ก็คือการสนับสนุนท่านรองนายกพิชัยนะครับกับทีมเจรจาภาษีกับสหรัฐเนี่ยในการที่จะทำให้เราได้ดีลที่ดีที่สุดผ่าน3ช่องทางนะครับอันแรกเนี่ยคือการสนับสนุนข้อมูลนะครับเช่นข้อมูลการนำเข้าส่งออกของไทยกับประเทศต่างๆนะครับอันที่2คือการกำหนดกลยุทธ์นะครับช่วยวาดซีนาริโอต่างๆว่าจะมีผลกระทบต่อภาคส่วนต่างๆอย่างไรบ้างเพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะครับอันที่3คือไม่ว่าผลการเจรจาจะเป็นอย่างไรเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มีการเตรียมมาตรการเยียวยาแล้วก็รองรับผลกระทบให้ธุรกิจไทยเนี่ยสามารถปรับตัวได้แล้วก็ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับแล้วก็สามารถแข่งขันได้ในที่สุดนะครับอันนี้คือภารกิจแรกคือการสนับสนุนทีมเจรจาภาษีของสหรัฐนะครับด้านที่2ที่จะละเลยไม่ได้เลยต้องทำคู่ขนานกันนะครับก็คือการเปิดตลาดใหม่นะครับการทำให้ธุรกิจไทยเนี่ยสามารถเข้าไปบุกตลาดใหม่ได้ดีขึ้นได้ดีลที่ดีขึ้นสามารถขายของได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ทำผ่านอะไรมี2เรื่องนะครับที่เราจะผลักดันก็คือการเจรจาการค้าเสรีกับ EU นะครับแล้วก็การเจรจาการค้าเสรีกับเกาหลีใต้ซึ่งทั้ง2อันเนี่ยมีความคืบหน้าไปมากแล้วก็คาดว่าจะสามารถเสร็จสิ้นได้ในไม่ช้านะครับการเปิดตลาดใหม่เนี่ยอยากจะขอเน้นย้ำนะครับว่าการส่งออกไป EU แล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยน่าจะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจไทยได้ไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่การเจรจาเนี่ยมีรายละเอียดต่างๆที่ต้องทำค่อนข้างมากเราก็จะเร่งผลักดันเต็มที่ให้การเจรจาเกิดขึ้นเร็วที่สุดนะครับนอกจากการเจรจากับต่างประเทศแล้วเนี่ยเราก็ต้องคุยกันในประเทศด้วยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าทุกกลุ่มเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับอันนี้อันที่2นะครับอันที่3ก็คือว่าการช่วยผนวกธุรกิจไทยนะครับโดยเฉพาะ SME เข้ากับห่วงโซ่คุณภาพของโลกนะครับหรือว่า supply chain ที่เราพูดกันผ่าน3ช่องทางครับอันที่1คือการลดกฎระเบียบที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการดำเนินธุรกิจนะครับ2คือช่วยให้ธุรกิจนะครับสามารถปรับตัวเข้ากับกฎระเบียบใหม่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับเช่นที่เราจะเห็นเนี่ยว่าตอนนี้อย่างอเมริกาเนี่ยต้องการให้เราทำเรื่อง local content requirement มากขึ้นคือต้องการให้เรามั่นใจว่าสิ่งของที่ส่งออกไปจากไทยเนี่ยจะต้องผลิตจากไทยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยกำลังดำเนินการออกกฎเกณฑ์เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสามารถส่งออกสินค้าไปยังตลาดต่างๆได้ดียิ่งขึ้นมั่นใจได้ว่าเราส่งออกไปแล้วเนี่ยไม่ถูกตีกลับนะครับอันที่3ก็คือการให้ข้อแนะนำนะครับ
ในการให้ธุรกิจเนี่ยออกไปบุกตลาดใหม่ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับอันนี้คือภารกิจ3ข้อใหญ่ๆครับที่อยากจะทำครับภาพรวมก็คือว่าเรื่องแรกที่เราอยากจะดูแลอยากเร่งด่วนเลยก็คือเรื่องของการสนับสนุนทีมเจรจานะครับที่ตอนนี้กำลังมีการเจรจาการค้ากันอยู่มีการเปิดตลาดใหม่ๆโดยเฉพาะ FTA ที่จะต้องเร่งผลักดันด้วยนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ SME นะฮะเรื่องพวกนี้นะฮะเป็นเรื่องเร่งด่วนตามนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่อยากจะขับเคลื่อนในช่วงนี้พูดถึงเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องแรกนะฮะอยากจะให้ขยายความนิดนึงว่าการเข้าไปสนับสนุนทีมเจรจาเนี่ยยังไงบ้างครับครับอย่างที่จะเห็นนะครับว่าการที่ตอนนี้การเจรจาเนี่ยที่เราสนับสนุนสองอย่างสำคัญเลยนะครับอันแรกเนี่ยก็คือการพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการเปิดตลาดนะครับเราก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับลิสต์ของรายการสินค้านะครับที่สหรัฐเนี่ยส่งออกมาที่ไทยที่เรานำเข้าจากเขานะครับว่ามีกี่รายการเนี่ยเราก็จะพิจารณาถึงว่าอันเนี้ยเราสามารถเปิดตลาดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็จะช่วยทีมเจรจาในการช่วยดูตรงนี้ว่าการเปิดเท่าไหร่เนี่ยถึงจะดีกับเศรษฐกิจไทยนะครับอันที่2ก็คือเรื่อง local content requirement ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่สหรัฐเนี่ยเน้นย้ำนะครับคือต้องการให้มั่นใจว่าสินค้าที่ส่งออกจากไทยเนี่ยผลิตจากไทยเป็นส่วนมากจริงๆนะครับอันนี้เป็นกฎที่อาจจะยังค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องเริ่มที่จะปรับตัวที่จะเข้ากับกฎนี้นะครับเราก็ได้เริ่มทำกฎเกณฑ์เหล่านี้พัฒนากฎเกณฑ์เหล่านี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะช่วยให้ข้อมูลกับทางทีมเจรจาว่า local content requirement ตรงไหนที่ดีกับผู้ประกอบการไทยครับ2อันนี้หลักๆครับในด้านของการปรับตัวของผู้ประกอบการบ้างท่านมองว่าในขณะนี้เองเนี่ยผู้ประกอบการของไทยของเราเนี่ยควรจะต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวอะไรยังไงบ้างครับผมคิดว่าตอนนี้ผลการเจรจาก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับยังไงเราต้องรอดูหลังวันที่1นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้อัตราภาษีที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยคงจะมีความชัดเจนมากที่สุดผมจะขออนุญาตทำแนะนำนะครับ3ข้อที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทางผู้ประกอบการนะครับอันที่1นะครับก็คือการหาตลาดใหม่ทดแทนสหรัฐนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้ประกอบการที่พึ่งพาการส่งออกไปสหรัฐเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มหาตลาดใหม่นะครับอันนี้ไม่ได้หมายความว่าการเจรจาจะไม่สำเร็จนะครับแต่คิดว่าการที่เราหาตลาดใหม่ให้ได้มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการที่ลดความเสี่ยงในระยะยาวได้ด้วยนะครับอันที่2นะครับก็คือการพัฒนาคุณภาพของสินค้าหรือบริการที่เราขายเนี่ยให้มีความยูนิคนะครับให้ทดแทนได้ยากนะครับไม่ว่าภาษีจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าสินค้าของเราเนี่ยทดแทนได้ยากเนี่ยโอกาสที่ออเดอร์จะลดลงเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่2อันที่3ก็คือเรื่อง local content requirement นะครับสินค้าที่พึ่งพาการผลิตจากประเทศจีนค่อนข้างมากเนี่ยตอนนี้อาจจะต้องเริ่มคิดนะครับว่าจะมีทางที่จะปรับตัวอย่างไรนะครับกับกฎใหม่ที่อาจจะทำให้มีความจำเป็นที่ต้องลดการพึ่งพาการผลิตจากจีนลงไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้3อย่างที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการครับครับผม3แนวทางหลักๆกับการปรับตัวในช่วงนี้ช่วงที่สงครามการค้าช่วงที่แข่งขันกันรุนแรงมากขึ้นการเปิดตลาดใหม่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เองก็มีการมองหาตลาดใหม่ๆเสริมควบคู่ไปด้วยให้กับผู้ประกอบการเราเองก็เร่งดำเนินการควบคู่กันไปนะครับผมพูดถึงเรื่องความคืบหน้าของ FTA กันบ้างนะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจเร่งด่วนด้วยใช่ไหมฮะตอนนี้เรามีนโยบายในการขับเคลื่อนเรื่องของ FTA ยังไงบ้างครับครับขอยกตัวอย่างในเรื่องของ EU FTA นะครับในเรื่องของ EU FTA เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราสามารถเจรจาไปได้1 ใน 3แล้วนะครับเหลืออีก2 ใน 3แล้วก็จะมีการเจรจารอบสำคัญเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะครับในระหว่างนี้เนี่ยในการเจรจา EU FTA เนี่ยมีประเด็นต่างๆที่จะต้องมีการปรึกษาผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเยอะนะครับทางนี้เนี่ยระหว่างนี้ก่อนที่จะมีการเจรจาในเดือนกันยายนเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์นะครับทาง ITD นะครับร่วมกับผู้แทนการค้าไทยเนี่ยก็ได้มีการจัดการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเพื่อที่จะ develop นะครับ stance ของประเทศนะครับเพื่อที่ว่าเมื่อเราไปเจรจากับ EU ในเดือนกันยายนเนี่ยเราจะมีจุดยืนร่วมกันที่เป็นเอกภาพเพื่อให้เราสามารถเดินหน้าเจรจาได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปิดดีลเรื่อง EU FTA เซ็นกันได้เร็วมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็หมายความว่าธุรกิจไทยเนี่ยจะสามารถเข้าไปบุกตลาด EU ได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับก็ถือเป็นตลาดใหญ่ด้วยใช่ไหมฮะทางฝั่งของสหภาพยุโรปหรือ EU ใช่ครับขอเรียนครับว่า EU เนี่ยที่คิดว่ามีความสำคัญแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจไทยเพราะ1เป็นตลาดที่ใหญ่นะครับมีกำลังซื้อค่อนข้างมากนะครับมี27ประเทศนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่มีรายได้สูงเนี่ยค่อนข้างเยอะอันที่1นะครับอันที่2คือ
ห่วงโซ่การผลิตของ EU เนี่ยเป็นห่วงโซ่การผลิตที่มีคุณภาพถ้าเกิดว่าเราเข้าไปร่วมลงทุนกับเขาเข้าไปขายของให้เขาเข้าไปอยู่ในตลาดของเขาคลุกคลีกับเขาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะผนวกไปกับห่วงโซ่การผลิตที่มีคุณภาพได้ก็หมายความว่าเราจะมีที่ยืนที่แข็งแกร่งในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมองว่า EU FTA เนี่ยจะเป็นบทหมายสำคัญอันหนึ่งของไทยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับทางผู้แทนการค้าในทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็ร่วมกันผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่ครับเอาใจช่วยให้การเจรจานะฮะทั้งสหรัฐอเมริการวมถึง FTA ฉบับต่างๆเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยนะครับผมครับทราบมาว่าท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านชันทวิทย์ก็มีภารกิจที่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาด้วยนะฮะปลายสัปดาห์นี้เป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการส่งเสริมการค้าครับใช่ครับมี2เรื่องครับที่เป็นภารกิจในครั้งนี้นะครับที่อเมริกานะครับอันแรกเนี่ยคือเป็นการช่วยสนับสนุนร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะครับไทยซีเล็กเพราะว่าเหมือนที่เราเหมือนฝรั่งมีมิชลินสตาร์ใช่ไหมครับของทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มีตราไทยซีเล็กเพื่อให้มั่นใจว่าร้านนี้อร่อยร้านนี้ของดีของจริงนะครับคนที่เราได้ตราเนี้ยผู้ประกอบการไทยร้านอาหารไทยในต่างประเทศเนี่ยก็จะมั่นใจได้ว่าสามารถขายได้ดีขึ้นอันนี้เราหวังเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้คือภารกิจแรกภารกิจที่2นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการพบปะกับบริษัทชั้นนำของสหรัฐด้วยนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่ตรงกับเป้าหมายอุตสาหกรรมของเรานะครับจะมีการไปพูดคุยว่าทำอย่างไรนะครับธุรกิจไทยจึงจะสามารถขยายตลาดไปที่สหรัฐและที่อื่นๆได้นะครับถ้าเกิดว่าเขามีคอนเซิร์นอะไรมีจุดอะไรที่เราต้องการจะพัฒนาปรับปรุงเนี่ยผมก็จะรับฟังมาเพื่อนำมาเป็นโจทย์ในการขับเคลื่อนงานที่กระทรวงต่อไปครับอันนี้คือ2สำคัญภารกิจหลักครับครับเอาละครับวันนี้เราก็ได้รับทราบนะครับเรื่องของแนวนโยบายด้านการค้าต่างประเทศการค้าในช่วงที่มีความผันผวนเศรษฐกิจโลกการค้าโลกการแข่งขันต่างๆมากมายนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านชันทวิทย์ ตันทสิทธิ์ก็มาเล่าให้ฟังถึงแนวทางการขับเคลื่อนในวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลกันในวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับครับขอบคุณมากครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับรู้ไหมว่าโรคพิษสุนัขบ้าติดต่อสู่คนได้และหากแสดงอาการแล้วไม่มีโอกาสรอดถูกสุนัขหรือแมวกัดข่วนหรือแม้แต่เลียบาดแผลอย่ารอช้ารีบล้างแผลด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาดแล้วไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับวัคซีนป้องกันจำไว้วัคซีนช่วยชีวิตได้โรคพิษสุนัขบ้าป้องกันได้ถ้ารู้ทันและไม่ประมาทอย่าชะล่าใจถูกกัดถูกข่วนถูกเลียบาดแผลรีบฉีดวัคซีนทันทีจังหวัดสุพรรณบุรีกำหนดจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมดนตรีนานาชาติเมืองเหน่อเฟสติวัลช่วงปลายเดือนนี้เป็นการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์สายทานดนตรีเบญจภาคีดนตรีสุพรรณที่มีศักยภาพในภูมิภาคอาเซียนติดตามจากรายงานพิเศษค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับการประกาศให้เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกประจำปี 2566เป็นแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งในห้วงที่ผ่านมาสุพรรณบุรีเดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างสรรค์เมืองดนตรีตามแผนที่เสนอไว้กับองค์การยูเนสโกทั้งการรวบรวมนักดนตรีฝีมือดีของจังหวัดสุพรรณบุรีประเทศไทยและระดับนานาชาติเพื่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างสรรค์งานดนตรีร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องโดยนายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผยว่าจังหวัดสุพรรณบุรีกำหนดจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมดนตรีนานาชาติเมืองเหน่อเฟสติวัลตามยุทธศาสตร์ชาติ20ปีบนพื้นฐานเศรษฐกิจอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตและจุดเด่นทางวัฒนธรรมที่มีความเข้มแข็งด้วยสายทานดนตรีหรือเบญจภาคีดนตรีสุพรรณสุพรรณบุรีเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีทุนทางวัฒนธรรมในเรื่องดนตรีเนี่ยค่อนข้างมากเมื่อเราเอามาทำตรงนี้ภาคส่วนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคราชการเอกชนแล้วก็ภาคสังคมกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนเด็กเยาวชนต่างๆเนี่ยเรามีสายเลือดศิลปินอยู่แล้วแล้วก็จับมาบูรณาการกันเพื่อมาทำงานนี้ให้เกิดขึ้นมาเพราะนั้นสุพรรณบุรีเราเรียกได้ว่าศิลปินแห่งชาติด้านดนตรีก็อยู่สุพรรณ7 ท่านประชากร800,000 คนผมเชื่อว่ามีวิญญาณของความเป็นนักร้องนักดนตรีเนี่ยค่อนข้างมากก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาสุพรรณบุรีเราก็สืบทอดมาตั้งแต่บรรพกาลแล้วแหละเรื่องดนตรีนะครับด้านนายเมธีแย้มเกษรผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการอปท.อู่ทองได้กล่าวเสริมว่าจากช่วงที่ผ่านมาอปท.อู่ทองบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงานและในปัจจุบันภาคเอกชนเริ่มตื่นตัวเรื่องของการเป็นเมืองดนตรีจึงได้ร่วมขับเคลื่อนการเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของยูเนสโกมาโดยตลอดซึ่งงานมหกรรมวัฒนธรรมดนตรีนานาชาติเมืองเหน่อเฟสติวัล
ถือเป็นอีกงานหนึ่งที่ตอบโจทย์เรื่องของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ด้านดนตรีและกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียนการขับเคลื่อนเมืองดนตรีของจังหวัดสุพรรณบุรีครับเราได้รับการประกาศวันที่31ตุลา2566นะครับเราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงและการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเมืองสร้างสรรค์ตลอดมาปี66เราได้รับการประกาศปี67เรามีการลงนามความร่วมมือระหว่างอัมบอนประเทศอินโดนีเซียแล้วก็อิโปประเทศมาเลเซียนะครับปี67เราเริ่มขับเคลื่อนเรื่องของการพัฒนาเรื่อง Creative Space เรื่องการส่งเสริมให้เกิดการประชาสัมพันธ์เรื่องของการรับรู้ว่าสุพรรณบุรีเป็นเมืองดนตรีแล้วก็มีการเสวนาเรื่องของการพัฒนาเมืองเชิญเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีมาร่วมเสวนาแนวทางการพัฒนาร่วมกันนะครับแล้วก็ภาคเอกชนเริ่มจะเห็นประโยชน์และว่าสุพรรณบุรีเป็นเมืองดนตรีเริ่มที่จะมีผู้ประกอบการด้านดนตรีเนี่ยขับเคลื่อนกิจกรรมแม้กระทั่งศิลปินพ่อเพลงแม่เพลงเองมีการใช้พื้นที่สร้างสรรค์ของโบราณสถานสนามชัยมาดำเนินการจัดกิจกรรมพร้อมกันนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมต่อยอดสุพรรณบุรีเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกจังหวัดสุพรรณบุรีขอเชิญชมขบวนความบันเทิงจากศิลปินและการแสดงดนตรีพื้นถิ่นสุพรรณบุรีในงานมหกรรมวัฒนธรรมดนตรีนานาชาติเบิงเหนือเฟสติวัล 2568 ระหว่างวันที่ 26-30 กรกฎาคม 2568 ณ วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีเฉลียวอินยิ้มสวทสุพรรณบุรีรายงานค่ะอนาคตของประเทศอยู่ในมือเยาวชนแต่เราจะสร้างสังคมที่ซื่อสัตย์ได้อย่างไรสวัสดีครับชินภัทร โต๊ะเสนประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยการปลูกฝังความซื่อสัตย์ตั้งแต่วัยเด็กเป็นกุญแจสำคัญพ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงคุณครูต้องเป็นแบบอย่างและสอนให้เด็กและเยาวชนเข้าใจว่าการได้มาซึ่งความสำเร็จต้องเกิดจากความสามารถไม่ใช่เงินใต้โต๊ะเยาวชนไทยโตไปไม่โกงร่วมสร้างอนาคตที่โปร่งใสส่งเสียงแห่งความซื่อสัตย์แจ้งศูนย์บริการข้อมูลปปช. 1205สังคมสุจริตเริ่มคิดลงมือทำที่ตัวเราชาวบ้านแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยหล่อเทียนพรรษาด้วยกระบอกไม้ไผ่ซึ่งปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายร้อยปีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยสืบสานประเพณีและสืบทอดพระพุทธศาสนาของคนในชุมชนติดตามจากรายงานค่ะชาวบ้านแสงพาอำเภอแสงพาจังหวัดเลยกว่า500คนรวม13ประเพณีโบราณหล่อเทียนด้วยกระบอกไม้ไผ่และสืบทอดพระพุทธศาสนานายสมบัติชิดทิศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสงพาเปิดเผยว่าการหล่อเทียนพรรษาด้วยกระบอกไม้ไผ่ของชาวบ้านแสงพาตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยทำการเป็นประจำทุกปีในวันอาสาฬหบูชาเพื่อนำไปถวายเป็นเทียนพรรษาในวันเข้าพรรษาซึ่งได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายร้อยปีเริ่มตั้งแต่สร้างวัดศรีโพชัยที่มีอายุและประวัติการก่อสร้างมากกว่า400ปีสำหรับวิธีและขั้นตอนการหล่อเทียนพรรษาแบบโบราณจะนำต้นไผ่หรือที่เรียกว่าไผ่เฮี้ยมาตัดเป็นท่อนๆแล้วเจาะเป็นรูตรงปล้องไม้ไผ่เพื่อใส่ไส้เทียนที่ทำจากเส้นได้ที่ทำจากดอกฝ้ายแท้ด้วยการฟันเป็นเส้นๆใส่เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่แล้วดึงเส้นเทียนขึ้นมาให้ถึงปากกระบอกไม้ไผ่อีกข้างหนึ่งและใช้ไม้คีบไว้เพื่อยึดให้ไส้เทียนที่ทำจากเส้นได้ตึงเป็นเส้นตรงและจัดวางให้อยู่ตรงกลางกระบอกไม้ไผ่จากนั้นนำขี้ผึ้งที่ถูกต้มจนละลายตักใส่กาน้ำเพื่อนำไปเทในกระบอกไม้ไผ่ชาวบ้านเรียกว่าบ้างเทียนส่วนขี้ผึ้งที่นำมาใช้ในการหล่อเทียนนั้นมาจากชาวบ้านแต่ละหลังคาเรือนนำขี้ผึ้งมารวมกันที่วัดตามกำลังศรัทธานายสมบัติชิดทิศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสงพากล่าวว่าการหล่อเสร็จแล้วก็ไม่ได้แกะนะครับต้องคาไม้ไผ่ไว้อย่างนั้นนะครับคือมันจะไม่มีการอ่อนตัวเวลาแดดร้อนหรือเอาเก็บไว้นะครับจะแข็งแล้วก็ไม่เปลี่ยนรูปทรงครับแต่เวลาเราจะใช้ที่ก็จะค่อยปอกอีกทีหนึ่งปอกเอากาบไม้ไผ่นั้นออกนะครับมันก็จะใหม่อยู่เสมอนะครับแล้วก็เทียนพวกนี้มันจะเหมาะสำหรับประเพณีหนึ่งของวัดศรีโพชัยแสงพาก็คือประเพณีแห่ต้นดอกไม้นะครับเวลาเราแห่ต้นดอกไม้ใหญ่เนี่ยก็ต้องเอาเทียนพวกนี้แหละครับเพราะว่าเป็นเทียนที่ทำขึ้นมาไส้ใหญ่นะครับมีแสงสว่างมากนะครับก็จะเอามาตัดเป็นท่อนๆใส่กับต้นดอกไม้นะครับเพื่อที่จะแห่รอบอุโบสถ3รอบเนี่ยไม่ให้มันดับนะครับมันจะลุกสว่างสวัยดีนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการทำเทียนเล่มเล็กซึ่งมีขนาดเท่านิ้วมือด้วยวิธีการที่เรียกว่าสีเทียนซึ่งการสีคือการใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างกลึงขี้ผึ้งไปมาบนเส้นได้ที่นำมาทำเป็นไส้เทียนโดยกระบวนการทำคือการนำขี้ผึ้งมาลนไฟบนเตาถ่านเพื่อให้ขี้ผึ้งมีความอ่อนตัวลงเมื่อขี้ผึ้งมีความอ่อนตัวแล้วจะนำขี้ผึ้งวางใส่เส้นได้แล้วใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างถูสัมผัสขี้ผึ้งโดยกลึงขี้ผึ้งไปมาบนเส้นได้เพื่อให้เนื้อของขี้ผึ้งติดไปกับเส้นได้ให้มีความกลมรอบๆเส้นได้ให้มีความยาวประมาณ1คืบต่อเทียนเล่มเล็ก1เล่มและเว้นระยะห่างช่องว่างระหว่างเส้นได้เล็กน้อยและทำการสีเทียนซ้ำๆตามแบบเดิมและใส่ไส้เทียนซึ่งไส้เทียนจะมีความยาวประมาณ 1-2 วาเมื่อเสร็จแล้วจะนำมาตัดเป็นท่อนๆนายสมบัติชิดทิศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสงพากล่าวว่าเทียนพวกนี้ก็ใช้สำหรับบูชาพระรัตนตรัยเช่นกันสำหรับพระสงฆ์จุดเพื่ออ่านใบลานอ่านตำราอะไรต่างๆนะเพื่อศึกษาธรรมวินัยต่างๆแล้วก็ส่วนเทียนเล่มใหญ่ก็จะเป็นเทียนประธานในการประกอบพิธีทางพุทธศาสนาไม่น่าจะต่ำกว่า 200-300 กระบอกไม้ไผ่นะครับเพราะว่าทำมาเยอะนะครับแล้วมันได้ใช้งานจริงไม่ว่าจะเป็นงานฉลองพระธาตุงานบุญหิน4 ก้อนงานบุญข้าวเปลือกหรือที่ใช้เยอะก็คือประเพณีแห่ต้นดอกไม้นะครับ2-3 วันติดต่อกันช่วงเมษายนใช้เทียนพวกนี้เยอะครับณภัทรยอดกลางสวท.ด่านซ้ายจังหวัดเลยรายงานปิดท้ายที่การแข่งขันวิ่งมาตรฐานระดับโลกเหรียญทองโกลเลเบิลบุรีรัมย์มาราธอน 2026 กลับมาจัดอย่างยิ่งใหญ่ในโอกาสฉลองครบรอบ 10 ปี งานวิ่งที่กลายเป็นจุดหมายสำคัญที่นักวิ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศต้องมาสัมผัสสักครั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ติดตามจากรายงานค่ะหนึ่งในงานวิ่งระดับโลกในยามค่ำคืนขวัญใจนักวิ่งปอดเหล็กทั่วโลกเตรียมกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งเป็นปีที่ 10 ในรายการบุรีรัมย์มาราธอน 2026 ซึ่งตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมาได้พัฒนาจนเป็นที่ยอมรับจากนักวิ่งให้เป็นงานวิ่งอันดับ1ของไทยและสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติหรือ World Athletics ได้รับรองให้เป็นการแข่งขันที่ได้มาตรฐานระดับโลกเหรียญทองโกลเด้เบิลงานแรกและงานเดียวของประเทศไทยสำหรับบุรีรัมย์มาราธอน 2026 ฉลองครบรอบ 10 ปีจะจัดขึ้นในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ 24 มกราคมภายใต้แนวคิด Your Ultimate Destination สวรรค์ของนักวิ่งออกสตาร์ทจากสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตและเข้าเส้นชัยที่สนามฟุตบอลช้างอารีนาแบ่งเป็น4ระยะได้แก่ระยะมาราธอน 42.195 กิโลเมตรฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตรมินิมาราธอน 10 กิโลเมตรและฟันรัน 4.554 กิโลเมตรมีนักวิ่งร่วมงานกว่า 30,000 คนและมีการจัดงานเอ็กโปเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานายโชติชนกชิดชอบผู้อำนวยการจัดการแข่งขันกล่าวว่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมาบุรีรัมย์มาราธอนยกระดับงานจากบรอนซ์ซิลเวอร์จนถึงโกลด์แต่ไม่ไปต่อในระดับแพลตินัมเพื่อหันมาพัฒนางานวิ่งตอบแทนผู้เข้าร่วมการแข่งขันมากกว่าเพิ่มเงินรางวัล 1.65 ล้านบาทในปีนี้จะมีการจัดของขวัญพิเศษให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันเป็นมูลค่ามากกว่า10 ล้านบาทด้วยกันนอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนนักวิ่งที่ต่อยอดไปรายการเมเจอร์ระดับโลกอย่างโตเกียวมาราธอนคนที่ทำเวลาดีที่สุดโดยไม่ใช่ทีมชาติไทยชาย10 คนและหญิง10 คนจะได้รับการสนับสนุนไปสัมผัสการแข่งขันระดับ Platinum Level ต่อยอดจากอย่างแรกจากเหรียญ8 ปี Infinity ครับแล้วก็มีเหรียญ Super Fan ใครวิ่งครบ10 ปีมาทุกทรมานเหมือนที่คุณพ่อบอกด้วยกันมา10 ปีก็จะมีเหรียญที่ลึกมาเก็บตัวด้วยครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีรางวัลพิเศษอย่างเช่นเงินรางวัลมูลค่า1,300,000 บาทครับแจก200รางวัล50รางวัลต่อระยะเหมือนปีก่อนครับก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่อยากตอบแทนทุกคนที่อุตส่าห์เดินทางมาบุรีรัมย์เราก็ผ่านมา10 ปีผมก็เชื่อว่าเราก็ต้องทำอะไรมาถูกสักอย่างเพื่อมาถึงจุดนี้ได้แต่ว่าแน่นอนเหมือนที่ผมกล่าวไว้ก่อนนี้มันไม่มีงานในโลกนี้ที่เพอร์เฟกต์แต่เราก็จะพยายามทุกๆปีพัฒนาให้มันใกล้ถึงจุดที่เราจะพูดจริงๆก็เป็นสวรรค์ของนักวิ่งเป็น Ultimate Destination ครับนายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าเมื่อ10 ปีก่อนไม่มีใครคาดคิดว่าเมืองเล็กๆในภาคอีสานจะก้าวขึ้นมาเป็นสปอร์ตเดสติเนชันระดับโลกได้งานวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนได้กลายเป็นแรงผลักสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโฉมเมืองทั้งในด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเกิดจากความร่วมมือทางภาครัฐเอกชนและประชาชนโดยเฉพาะกองเชียร์และอาสาสมัครนับหมื่นคนที่ดูแลและส่งกำลังใจให้กับนักวิ่งตลอดเส้นทางจนได้รับการยกย่องว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ยาว 42.195 กิโลเมตรถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่มีที่ใดเหมือนทั้งนี้การที่บุรีรัมย์มาราธอนได้รับรองให้เป็นงานวิ่งโกลเด้เบิลกลายเป็นจุดหมายสำคัญที่นักวิ่งทั่วประเทศและต่างประเทศต้องมาสัมผัสสักครั้งในชีวิตถือเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ยั่งยืนสมกับเป็นบุรีรัมย์สปอร์ตซิตี้โมเดลที่จะเป็นกรณีศึกษาให้กับจังหวัดอื่นๆนำไปปรับใช้ได้ต่อไปด้วยพิจิตร กาญจนกุลรายงานอย่ามาห้ามต้องกู้อีกต้องแทงอีก
เดิมพันไปเลยหมดหน้าตักน้อยผีพนันเข้าสิงต้องเจอไอเทมเด็ดแม่หมอยันรู้ทันเจ้ามือครั้งแรกติดใจครั้งต่อไปติดพนันล็อกผลให้แพ้ยิ่งเล่นยิ่งเสียข้าวสารเสกสติก่อนเงินเก็บหายก่อนความเชื่อใจจากครอบครัวหมดลบแอปลบเว็บพนันทิ้งทำกิจกรรมสร้างสรรค์หรือปรึกษาสายด่วนเลิกพนันโทร1323หยุดวงจรพนันออนไลน์ชีวิตคุณมีค่ามากกว่านั้นธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องการรักษาศีลโดยหลวงพ่อปราโมทย์ครับธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีเหตุมีผลรองรับนะอย่างบอกว่าถ้าเรารักษาศีลเป็นนะเราก็สอนคนอื่นให้รักษาศีลคนรอบๆตัวเราต้องรู้จักรักษาศีลนะการรักษาศีลที่ดีเบื้องต้นต้องตั้งใจงดเว้นการทำบาปอกุศล5อย่างทางกายทางวาจาศีลเนี่ยเป็นเครื่องควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจาให้เรียบร้อยเบื้องต้นตั้งใจไว้ก่อนว่าเราจะไม่ทำผิดทางกายทางวาจา5อย่างนั่นแหละศีล5นั่นแหละพอแล้วละให้มีสตินี่แหละคอยรู้ทันเวลากิเลสอะไรเกิดขึ้นที่ใจคอยรู้ทันราคะเกิดขึ้นที่ใจคอยรู้ทันโทสะเกิดที่จิตใจคอยรู้ทันถ้าเรารู้ทันกิเลสที่เกิดขึ้นที่ใจนะกิเลสจะครอบงำจิตใจไม่ได้อย่างทันทีที่รู้ว่าโทสะเกิดขึ้นโทสะจะดับอัตโนมัติเพราะเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นจะไม่มีกิเลสเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสติงั้นพัฒนาสติขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเวลา 8 นาฬิการักสามัคคีกันไว้ประเทศไทยจะเข้มแข็งมั่นคงวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าดำเนินรายการโดยจิรยุห่วงทรัพย์ทุกเช้าวันเสาร์หลังเคารพธงชาติสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับทุกช่องทางของกรมประชาสัมพันธ์วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือท่านผู้ชมและผู้ฟังสามารถฟังได้ทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับคีย์คำว่าเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ารับชมย้อนหลังได้รวมทั้งเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยและทุกช่องทางจากทำเนียบรัฐบาลครับท่านผู้ชมที่ส่งข้อความเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเรียนต่างๆนะครับหลายเรื่องดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วหลายเรื่องอยู่ระหว่างการติดตามตรวจสอบครับก็ขอขอบพระคุณนะครับยังคงขึ้นหมายเลขอยู่เหมือนเดิมครับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาล1111หรือท่านผู้ชมอาจจะส่งเป็นจดหมายก็ได้นะครับเขียนคำว่าเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานครเท่านี้ผมก็คงจะได้รับเอกสารจากท่านอย่างแน่นอนครับหรือท่านอาจจะด่วนหน่อยบอกว่าจิรายุอยากจะส่งทางอีเมลเลยได้ไหมได้ครับหมายเลขขึ้นอยู่นี่นะครับจิรายุโทษครับจิรายุ 9000@gmail.com อย่างที่ขึ้นอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมครับไปดูข่าวความเคลื่อนไหวจากทำเนียบรัฐบาลกันบ้างนะครับเรื่องของโครงการที่มีชื่อว่าทุนเสมอภาครอบแรกมาแล้วนะครับทุนเสมอภาคคืออะไรครับคือการสนับสนุนโดยรัฐบาลให้กับนักเรียนยากจนพิเศษทั้งหมดเนี่ย 800,000 คนครับโดยเปิดระบบบันทึกข้อมูลนักเรียนกลุ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมครับเพื่อเป็นการลดภาระครัวเรือนและก็ป้องกันการหลุดจากระบบการศึกษาคืออะไรครับในโครงการนี้กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศจะสามารถทำได้นะครับกับนักเรียนมาตั้งแต่ระดับอนุบาล1ท่านผู้ชมครับไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่3ในสถานศึกษากว่า 30,000 แห่งครับประกอบไปด้วย6สังกัดหลักครับก็คือสพทอันนี้รู้จักกันดีนะครับแล้วก็โรงเรียนของกรมการปกครองท้องถิ่นและก็โรงเรียนของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนโรงเรียนของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติและก็โรงเรียนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและสำนักงานการศึกษากรุงเทพมหานครซึ่งก็คาดว่าจะมีนักเรียนที่ได้รับทุนต่างๆเนี่ยประมาณสัก
800,000 คนนะครับรายละเอียดถามที่โรงเรียนได้ครับหรือว่าใจร้อนดูรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าเช้านี้แล้วนะครับก็คลิกเข้าไปได้ครับคีย์คำนี้เข้าไปนะครับเงินสนับสนุนกองทุนเสมอภาคในโครงการทุนเสมอภาคเท่านี้นะครับใน Google ก็จะขึ้นรายละเอียดเว็บไซต์แล้วก็เบอร์ที่จะสอบถามได้จริงๆเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ02-079-547502-079-5475ขึ้นอยู่นี่แล้วนะครับไปดูเรื่องของรัฐบาลยุคดิจิตอลกันบ้างครับคืออะไรจิรายุแหมเวลาคนที่เขาเรียกไม่มีโปรไฟล์ทางการเงินท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะบางทีเราไปยื่นขอโน่นขอนี่ก็ขอเอกสารประกอบไหนดูซิมีสเตทเมนต์ไหมมีการหมุนเงินในบัญชีเท่าไหร่ต่อวันเท่าไหร่ต่อเดือนเท่าไหร่ต่อปีเท่าไหร่บางคนเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับรับเงินสดมาก็พรุ่งนี้ไปซื้อข้าวซื้อของมาทำเป็นอาหารขายบ้างไปซื้อกล้วยทอดมาทอดขายบ้างก็ไม่ได้เอาเงินเข้าแบงก์ก็ไม่มีโปรไฟล์ทางด้านการเงินครับรัฐบาลเห็นจุดด้อยตรงนี้ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะจุดด้อยตรงนี้คืออะไรครับพ่อค้าแม่ขายครับเวลาไปกู้เงินตามแบงก์หรือสถาบันการเงินเนี่ยท่านจะโดนเรียกเอกสารที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่าสเตทเมนต์เนี่ยนะแต่พูดตรงไปตรงมาครับเราก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่ายังดีหน่อยก็เดี๋ยวนี้มีการโอนผ่านแอปนะ5 บาทบ้าง10 บาทบ้าง100บ้าง1,000บ้างก็โอนจ่ายเงินกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่เราเรียกกันว่าสเตทเมนต์แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งครับที่รัฐบาลทำในขณะนี้ก็คือว่าโครงการที่มีชื่อว่านำข้อมูลต่างๆเนี่ยในยุครัฐบาลดิจิตอลเช่นอะไรครับจิรายุไม่ค่อยได้มีเงินหมุนในโปรไฟล์บัญชีไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์ใดก็แล้วแต่จิรายุเนี่ยนะครับมีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ของรัฐหรือของหน่วยงานใดก็แล้วแต่ตรงไปตรงมาครับไม่เคยเบี้ยวเลยเขาให้จ่ายไม่เกินวันที่10วันที่2 3ก็จ่ายแล้วจ่ายเต็มตรงมาไม่รู้กี่งวดอันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับจะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะให้ท่านผู้ชมที่เป็นพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีรายได้น้อยไม่ได้ไปวุ่นวายกับการทำบัญชีสร้างสเตทเมนต์ให้เงินมันหมุนระดับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเพราะฉะนั้นครับอันนี้วิธีการง่ายๆครับท่านผู้ชมครับท่านเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะแอปพลิเคชันทางรัฐในโครงการนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลในปัจจุบันนี้ครับร่วมกับการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคการประปานครหลวงและภูมิภาคเนี่ยนะครับเปิดตัวบริการขอประวัติการใช้ชำระค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบขอสินเชื่อต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบที่รัฐจะสนับสนุนเผื่อท่านจะไปกู้ซื้อมอเตอร์ไซค์ไปกู้ซื้อรถปิกอัพจะไปค้าขายอะไรก็แล้วแต่โดนถามเรื่องพวกนี้อันนี้จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐครับเอาไปดูอีกเรื่องนึงครับเรื่องของสังคมแหมยาเสพติดที่มันลุกลามเดี๋ยวลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมารัฐบาลประกาศจัดหนักจัดเต็มแล้วแต่ว่าสิ่งที่ดำเนินการอยู่นะครับก็คือเรื่องของกัญชาครับพอตอนนี้ถูกกวาดล้างจับกุมกันมากก็แปรรูปไปเป็นเยลลี่กัญชาไปดูข่าวนี้ครับท่านผู้ชมครับรัฐบาลเดินหน้ากวาดล้างเยลลี่กัญชาครับย้ำนะครับว่าให้ใช้แต่เฉพาะการแพทย์เท่านั้นไปแปรรูปเป็นอาหารไปแปรรูปเป็นขนมคุกสถานเดี่ยวนะครับปัญหาและการลักลอบขายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกัญชาที่ผิดกฎหมายนะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจังครับและก็ต้องครอบคลุมทุกมิติด้วยรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขครับก็ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและก็ปปสเนี่ยนะครับลงพื้นที่สุ่มตรวจร้านกัญชาทั่วกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดก็พบอย่างนี้ครับว่ามีการขายเจลลี่นะครับที่เรียกกันว่าเยลลี่กัญชาซึ่งมีส่วนผสมของสาร THC แล้วก็ CBD ซึ่ง THC เนี่ยเป็นสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทแล้วก็มีฤทธิ์เป็นยาเสพติดนะครับพูดง่ายๆก็คือทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็อาการเดียวกันกับบุ้นนะครับที่ภาษาวงการเขาเรียกว่าปุ้นเนี่ยนะครับหลักการคล้ายๆกันคือจะเคลิ้มจะหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลตาจะเหลืองๆซึมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเด็กๆทานไปเป็นปัญหามากทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลก็ดำเนินการจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่ว่าไอ้ลูกชายมันกินอะไรแล้วมันกินแล้วมันหัวเราะอยู่เรื่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ช่วยกันนะครับชี้เบาะแสแล้วก็แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับท่านผู้ชมครับโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนครับการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐหลายท่านบอกว่าโอ้โหชีวิตฉันโตมาเนี่ยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยก็โชคดีไปนะครับแต่ว่าหลายท่านนั้นเงินที่บ้านก็น้อยอยู่แล้ว
แล้วก็ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วยังจะต้องใช้เงินไปเพื่อการรักษาพยาบาลอื่นๆอีกมากมายอันนี้แหละท่านผู้ชมครับที่ผมอยากจะบอกก็คือนโยบายของรัฐบาลเดินหน้าต่อเนื่องนะครับ30 บาทรักษาทุกที่เพิ่มบัญชีเพิ่มวิธีการโรคเล็กๆน้อยๆไม่จะเป็นต้องไปต่อคิวที่โรงพยาบาลก็ไปตามคลินิกได้ไหมหรือว่าจะไปร้านขายยาเลยได้ไหมหรือใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่วิดีโอคอลคุยกับหมอได้ไหมสอบถามคุณหมอได้ไหมจะได้ไม่ต้องเดินทางไปให้เสียเวลาแต่ท่านผู้ชมครับโรคใหญ่ๆอย่างเช่นโรคมะเร็งครับข่าวนี้ครับ30 บาทรักษาทุกที่เดินหน้าดูแลพี่น้องประชาชนครับยกระดับในการให้ประกันสุขภาพเปิดบริการรถรับส่งผู้ป่วยมะเร็งสิทธิบัตรทองฟรีทั่วประเทศนะครับข่าวนี้ครับสปสช.ครับก็ได้มีการชี้แจงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนที่เป็นโรคมะเร็งได้ทราบนะครับว่าตอนนี้สปสช.นั้นจัดค่าพาหนะสำหรับการรับส่งผู้ป่วยเพื่อเข้ารับการรักษาด้วยรังสีโปรตอนหรือว่ากรณีฝังแร่เฉพาะเพื่อการรักษาเนื้องอกในตานะครับการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับที่ปัจจุบันก็มีให้บริการแต่เฉพาะโรงพยาบาลใหญ่ๆของรัฐเท่านั้นไปทีหนึ่ง500,000ไม่อยู่นะครับนี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำครับก็คือ30 บาทรักษาทุกโรคจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน30 บาทรักษาทุกที่ครับคนเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับสมัยก่อนเขาบอกว่าจองวัดเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับมีโอกาสหายแต่ว่าหายนั้นถ้าเกิดท่านใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนเอาละเป็นเศรษฐีไม่ว่ากันหมด10-20 ล้านแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาที่สตางค์ไม่เพียงพอเนี่ยนะครับเป็นโรคนี้สมัยก่อนเขาบอกว่าจองเมนเลยแต่ปัจจุบันอย่างที่ผมบอกครับรัฐบาลเดินหน้า30 บาทรักษาทุกที่ดูแลโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งนะครับรายละเอียดก็ไม่ยากครับท่านสอบถามโรงพยาบาลที่ท่านไปรักษาหรือเข้าไปใน Google เรื่องของการดูแลรับส่งฟรีกับผู้ป่วยมะเร็งสิทธิบัตรทองทั่วประเทศครับไปดูอีกเรื่องนี้ครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่รัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรนั้นเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่อง call center แล้วนะครับยังคงเป็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าท่านจำได้ใช่ไหมครับปลายปีที่แล้วขับรถถนนหนทางไปที่ไหนก็แล้วแต่ท่านจะเจอร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าริม2ข้างทางปานประหนึ่งมันเหมือนกับร้านโชว์หวยชนิดหนึ่งเลยเราก็เกิดคำถามครับว่าเฮ้ยตกลงมันค้าขายกันแบบนี้เลยเหรอประเทศไทยจากนั้นครับรัฐบาลดำเนินการกวาดล้างจับกลุ่มและแก้ไขปัญหาทั้งกฎหมายข้อบังคับกฎระเบียบต่างๆจนกระทั่งวันนี้ท่านผู้ชมครับเดือน7รับรองได้เลยนะครับว่าหายไปจากสารระบบทั้งหมดแล้วในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าและที่สำคัญครับยังมีอยู่หลังบ้านล่าสุดครับสมาคมการค้ายาสูบไทยและภาคีเครือข่ายครับเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลครับเพื่อยื่นบัญชีผู้ต้องสงสัยค้าบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์ให้กับคณะทำงานของที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับโดยผู้ที่เข้ามาครับก็เป็นผู้แทนจาก3หน่วยงานครับนั่นก็คือเครือข่ายชาวไร่ยาสูบแห่งประเทศไทยสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจยาสูบการยาสูบแห่งประเทศไทยครับและผู้แทนสมาคมการค้ายาสูบไทยครับเข้ามาก็เอาบัญชีของผู้ค้าบุหรี่ไฟฟ้าออนไลน์เนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้หน้าร้านหายากเขาบอกน้ำยาไส้มันเนี่ยผมก็ไม่ได้สูบเลยไม่รู้นะครับแต่เขาบอกมีน้ำยาและไส้เนี่ยหายากแต่มันก็ไปอยู่ในเว็บไซต์ไปอยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆเยอะแยะมากมายครับแล้วก็เป็นการซื้อขายกันตำรวจไซเบอร์ก็ล่อซื้อกันไม่หวัดไม่ไหวนะครับแต่ว่ายังคงมีอยู่ทางกลุ่มทั้ง3กลุ่มนี้เนี่ยก็ส่งรายละเอียดมาให้นะครับก็จะดำเนินการต่อไปครับขอขอบพระคุณนะครับนอกจากนั้นครับยังขอให้รัฐบาลได้แก้ไขปัญหาเรื่องของการปราบปรามบุหรี่เถื่อนบุหรี่เถื่อนคืออะไรครับเดี๋ยวนี้บุหรี่ทั่วไปเนี่ยมันเสียภาษีถูกไหมครับก็มีการนำบุหรี่ยี่ห้อถูกๆไม่ว่าจะเป็นจากในอาเซียนของเราเองจากยี่ห้อดังทะลักเข้ามาครับแล้วก็ดูตัวเลขแล้วยาสูบที่ถูกต้องตามกฎหมายดูเหมือนจะลดลงสมัยก่อนนี่ค้าขายกันประมาณปีละ20,000 ล้านนะครับตอนนี้เหลือประมาณสัก10,000ต้นๆคนก็คิดว่าเฮ้ยคนเลิกสูบบุหรี่เหรอไม่ใช่นะครับปรากฏว่าคนไม่ได้เลิกสูบบุหรี่ครับเพียงแต่ว่าไปสูบบุหรี่เถื่อนมันเลยไม่ได้อยู่ในระบบรัฐบาลรับไว้นะครับจะดำเนินการแก้ไขต่อไปครับหลังจากปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอยู่หมัดแล้วในขณะนี้ครับไปดูการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับวงการสงฆ์แน่นอนนะครับสั่นสะเทือนดังที่เป็นข่าวครับศรีกาก๊อฟก็สึกพระไปหลายองค์ด้วยกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรื่องของพระภิกษุสงฆ์ก็ดีเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาก็ดีเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของยาเสพติดครับรองภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ได้ประชุมนะครับและมีผลของการประชุมคณะรัฐมนตรีผมแถลงข่าวที่ตึกนารีสโมสร
เชิญรับฟังและรับชมครับสวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับและสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่28ประจำวันอังคารที่15กรกฎาคม2568ครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับมีข้อสั่งการในที่ประชุมดังต่อไปนี้ครับเรื่องแรกครับเรื่องของปัญหาพระภิกษุสงฆ์ที่กระทำความผิดวินัยสงฆ์ในกรณีพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปกระทำความผิดวินัยซึ่งปรากฏว่าได้มีการลาสิกขาไปหลายรูปแล้วนะครับแต่ว่าขณะนี้ยังมีพระภิกษุสงฆ์อีกหลายรูปที่ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวซึ่งส่งผลกระทบต่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชนพุทธศาสนาของประเทศไทยโดยรวมครับจึงมีข้อสั่งการดังต่อไปนี้นะครับขอให้นายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับที่กำกับสำนักพุทธศาสนาครับร่วมกับพระมหาเถรสมาคมนะครับและสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับในการเร่งดำเนินการติดตาม ขออภัยครับพระสงฆ์และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทุกฝ่ายในเรื่องนี้ครับเข้ามาสู่กระบวนการตามกฎหมายครับและก็ดำเนินการตามวินัยตลอดจนให้พิจารณาถึงการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องและครอบคลุมถึงความผิดในทุกมิติรวมถึงการบริหารจัดการการดูแลเงินของวัดให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียต่อพระพุทธศาสนาและขอให้กระทรวงวัฒนธรรมรณรงค์ร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนากระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับในการให้ความรู้กับวัฒนธรรมไทยพุทธที่ถูกต้องรวมทั้งวิธีการปฏิบัติตัวระหว่างฆราวาสกับพระสงฆ์ในการดำเนินชีวิตตามวิถีขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเพื่อทำรงไว้ซึ่งศีลธรรมอันดีและความสงบเรียบร้อยของประชาชนในสังคมไทยครับเรื่องต่อมาเรื่องที่2ครับกรณีชายแดนไทยกัมพูชานายกรัฐมนตรีขออภัยครับรักษาการนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการต่อไปนะครับว่าขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับเร่งดำเนินมาตรการในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการจังหวัดชายแดนหลังจากที่รัฐบาลนั้นได้มีมาตรการในการจำกัดเวลาในการเปิดปิดด่านที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมด7จังหวัดครับซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจตามแนวชายแดนนะครับโดยมีข้อสั่งการดังต่อไปนี้ครับให้กระทรวงพาณิชย์เร่งดำเนินการหามาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการตามแนวชายแดนที่จะต้องมีการส่งสินค้าข้ามแดนนะครับโดยให้หาตลาดใหม่ๆและขอความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนในการรับซื้อสินค้าตลอดจนกระบวนการในการขนส่งสินค้าที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานขึ้นครับหมายความว่าอาจจะไปผ่านประเทศอื่นๆเช่นประเทศลาวเป็นต้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับผู้ประกอบการในบริเวณ7จังหวัดดังกล่าวครับและขอให้กระทรวงกลาโหมและหน่วยงานความมั่นคงดูแลความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ให้กระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องในแนวชายแดนครับโดยคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนสากลเป็นที่ตั้งครับเรื่องที่3ครับที่รองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการครับก็คือการยกระดับความปลอดภัยในเรื่องของการดูแลการท่องเที่ยวและการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรวมทั้งขบวนการคอลเซ็นเตอร์นะครับซึ่งรองนายกนะครับได้แนะนำบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค6นะครับซึ่งดูแลพื้นที่ภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกำแพงเพชรตากอุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยเพชรบูรณ์นะครับให้มีการนำข้อมูลมาบูรณาการกันครับโดยใช้ภาค6โมเดลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง CCTV ระบบ AI ตรวจจับคนร้ายเนี่ยนะครับจึงทำให้หลายจังหวัดในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดตากจังหวัดนครสวรรค์ทำให้สามารถสกัดผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดและกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้เป็นจำนวนมากนะครับจึงขอให้หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมกันครับนำข้อมูลต่างๆมาประสานงานกันแล้วก็ให้เริ่มทำได้ทั่วประเทศนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันโดยใช้โมเดลภาค6ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค6เป็นที่ตั้งครับซึ่งถือว่าเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลครับทั้งหมดนี้คือข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับและนั่นก็คือการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับไอ้พวกกองร้อยปอยเปรตเนี่ยนะครับไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะมันก็ยังพอมีโทรมาอยู่นะผมรับสายเองบ้าง
แล้วก็พรรคพวกก็ยังโดนบ้างแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยสัปดาห์หนึ่ง2-3 ครั้งนะฮะเดี๋ยวนี้มาเดือนละครั้งมุกก็ยังเดิมๆครับโทรมาบอกเป็นตำรวจบ้างคุณมีคดีบ้างคุณมีบัตรเครดิตคุณไปรูดที่นั่นหรือไม่อย่างไหนแบบใดบัตรประชาชนคุณมีคนเอาไปทำโน่นนี่นั่นคือสารพัดมุกอะที่เราคุ้นเคยครับแต่ว่ามุกสมัยใหม่ท่านผู้ชมครับมันหลอกซ้ำซ้อนอย่างไรครับลองดูภาพนี้ครับนี่คือภาพของบัตรประจำตัวของข้าราชการตำรวจอ้างว่าเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอกอย่างที่เห็นในภาพครับผมแฉภาพนะครับเพราะว่าตรวจสอบจากเลขบัตรแล้วเนี่ยถามไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าปลอม1,000,000%คีย์เข้าไปในระบบเลขบัตรประชาชนเลขหลักนี้13หลักแบบนี้ไม่มีในสารระบบรูปถ่ายสแกนเข้าไปใน Google ที่ใช้ภาพถ่ายไม่เจอคาดว่าน่าจะเป็น AI ปลอมเป็นบัตรตำรวจต่อมาครับปลอมเข้าไปใน Facebook ก็คือปลอมเป็นสำนักงานกฎหมายบริการฟรีสำหรับผู้ที่ถูกโกงในออนไลน์พูดง่ายคือสมมติว่าจิรายุถูกโกงออนไลน์ไปแล้วเนี่ยไปซื้อของตรงปกบ้างไม่ตรงปกบ้างหรือโดนหลอกอะไรไปแล้วเนี่ยมันร้อนรนหัวใจถูกไหมครับถ้าเงินเยอะหน่อยก็ไปแจ้งความถ้าเงินน้อยหน่อยก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมก็ไปสร้างพลังงานให้กับไอ้กลุ่มโจรชั่วเหล่านี้แหละครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าพวกนี้ก็ไปอยู่ใน Facebook ครับไปเปิดแฟนเพจไว้แล้วก็บอกว่ารับช่วยเหลืออย่างที่ปรากฏในภาพเนี่ยนะครับเป็นอ้างตัวว่าเป็นทนายตรวจสอบแล้วไม่มีแม้แต่ธุลีเดียวนะครับที่จะเป็นคนจริงๆเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูให้ดีท่านผู้ฟังดูให้ดีนะครับใครก็แล้วแต่จะให้ท่านโอนเงินหรือจะให้ท่านทำอะไรก็แล้วแต่ย้ำคำนี้นะครับของถูกอาจจะมีแต่ของฟรีไม่มีในโลกครับเพราะฉะนั้นย้ำของถูกอาจจะมีแต่ของฟรีไม่มีในโลกครับสันนิษฐานก่อนว่าใครให้โอนเงินคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชั่วทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องนึงครับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดล่าสุดครับสัปดาห์ที่แล้วรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยครับทุบโต๊ะครับคาดโทษเลยนะครับบอกว่าไอ้ยาเสพติดในต่างจังหวัดเนี่ยมันอยู่ตามชุมชนถูกไหมครับเราไปต่างจังหวัดเนี่ยท่านผู้ชมจะรู้เลยว่ามีระดับหมู่บ้านขึ้นไปถึงระดับอะไรครับตำบลมีอะไรครับอำเภอมีอะไรครับจังหวัดเฮ้ยมันจะไม่รู้อะไรกันเลยเหรอถ้าระดับหมู่บ้านไม่รู้ก็หมายความว่าผู้ใหญ่บ้านมีปัญหาถ้าระดับหมู่บ้านไม่รู้นายอำเภอมีปัญหาจังหวัดไม่รู้ผู้บังคับการจังหวัดเฮ้ยจังหวัดคุณเนี่ยไม่เคยมีการจับกุมยาเสพติดเลยโอ้โหจังหวัดโปร่งใสเหลือเกินอันนี้มีปัญหาครับรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เชิญทั้งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1-9 ผู้บังคับการจังหวัดทั้งหมด77จังหวัดนะครับแล้วก็นายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดมาสั่งการดังต่อไปนี้ครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ1คนที่เกี่ยวข้องระดับตำรวจฝ่ายปกครองก็คือมหาดไทยต้องทำงานร่วมกันครับให้ผู้ว่าเนี่ยเป็น CEO จับมือกันแล้วเอ็กซเรย์ครับจังหวัดคุณมีกี่อำเภอจังหวัดคุณมีกี่หมู่บ้านล่ะทำไมคุณไม่รู้อะไรเลยหรือชุดชรบรองภูมิธรรมบอกว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยต้องรู้สิไอ้มีตามายายเมียนป้าสมศักดิ์ไอ้เก่งไอ้ก๋อยมันอยู่ในนี้มันรู้หมดในลูกหลานเป็นใครคาดโทษนะครับ3 เดือนลองฟังเสียงรองภูมิธรรมเวชยชัยครับหลายส่วนเนี่ยกล้าหาญมากนะครับกล้ากระทำสิ่งต่างๆโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วใช้อำนาจหน้าที่ของตนในการไปทำงานเพราะนั้นจริงต้องบอกว่าเราต้องควบคุมพวกเรากันเองแล้วไปร่วมมือกับชาวบ้านแล้วเอารวมพลังกันผมว่ากับปัญหายาเสพติดแก้ได้เพราะนั้นในการจะทำครั้งนี้เรามีทั้งคุณทั้งโทษถ้าพบว่าใครเมินเฉยนิ่งเฉยนะครับระดับทั้งจังหวัดทั้งผู้การทั้งผู้ว่าระดับอำเภอทั้งนายอำเภอทั้งผู้กำกับสถานีตำรวจหัวหน้าสถานีตำรวจหรือแม้กระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านถ้าเราไม่รักพื้นที่ชุมชนที่เราอยู่แล้วเราจะไปรักใครได้เราไม่รักประเทศชาติเราจะไปอยู่กันยังไงนะครับเพราะนั้นถ้ามีปัญหานะครับอย่างน้อยในช่วง3 เดือนนี้จะแสดงให้เห็นแล้วก็จะทำต่อไปติดขัดที่ตรงไหนถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรามีมาตรการนะครับจับนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับผู้ว่านายอำเภอผู้กำกับผู้การจังหวัดถ้าสามารถไม่มีสามารถในการที่จะแก้ไขปัญหาและมีส่วนร่วมในการดำเนินการด้วยขั้นแรกก็คือจะย้ายออกจากพื้นที่ทันทีแล้วดำเนินคดีตามสภาพความผิดที่เกิดขึ้นไม่ต้องรอให้กระบวนการต่างๆนะครับในตัวชี้วัดที่เรามีอยู่และในการข่าวทั้งหมดนะครับเรามีหมดเนี่ยถ้าดำเนินการไปแล้วสามารถที่จะยืนยันได้เนี่ยเราย้ายทันทีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องการมาข่มขู่กันแต่อยากจะบอกว่าถ้าเราไม่ใช้
กำปั้นเหล็กในการจัดการปัญหานะครับเราทำทั้งถุงมือกำมะหยี่และกำปั้นเหล็กเรามีทั้งคนที่ทำดีเราให้คุณเราตอบแทนให้สามารถทำหน้าที่ได้ดียิ่งขึ้นใครที่มีส่วนร่วมได้รับผลประโยชน์และมีปัญหาเราจะจัดการทันทีในเบื้องต้นโดยการย้ายออกจากพื้นที่ทันทีและนั่นก็คือเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดรัฐบาลเอาจริงเอาจังเลยครับย้ำนะผู้ว่าครับผู้บัญชาการครับผู้บังคับการครับนายอำเภอครับหลายท่านที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างแข็งขันนะครับ3 เดือนรู้เรื่องไปดูเรื่องของสกู๊ปพิเศษของรองศาสตราจารย์วัฒนจันทร์ครับพูดเรื่องของโซลาร์เซลล์ครับคนไทยจะสามารถติดเองได้เลยไหมน้ำมันจะเป็นอย่างไรเชิญเลยครับสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนค่ะดิฉันสศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านของตัวเองแต่ว่ายังต้องวิ่งเอกสารตั้งหลายที่หรือว่าเรื่องน้ำมันบ้านเรานะคะทำไมราคาน้ำมันบ้านเราถึงขึ้นลงไม่มีใครมากำหนดที่ชัดเจนค่ะแล้วตอนนี้รัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่ค่ะเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าในวันนี้ค่ะจะพาไปฟังชัดๆจากปากคนทำงานตัวจริงค่ะเราไปฟังนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานชี้แจงต่อสภาในเรื่องเหล่านี้กันค่ะคำถามแรกที่ท่านถามเนี่ยคือการที่เราจะต้องออกกฎหมายใหม่ซึ่งกฎหมายเนี่ยจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนสามารถผลิตไฟฟ้าใช้เองไม่ต้องรอพึ่งหน่วยงานหลักแล้วก็ไม่ต้องมากังวลกับเรื่องค่าไฟให้มันมากนักที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่มีกฎหมายนะครับเรื่องที่ควรจะต้องมีก็ไม่มีพอมันไม่มีกฎหมายแต่มีการติดตั้งระบบตรงนี้ขึ้นมามันก็เลยทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาว่าทุกหน่วยงานที่พอจะดูกฎหมายตัวเองหรือกฎระเบียบของตัวเองแล้วคิดว่าตัวเนี้ยฉันมีอำนาจ 4-5 หน่วยงานกระทรวงอุตสาหกรรมก็เลยไปบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการผลิตไฟฟ้าแปลว่าเข้าข่ายเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าใครจะติดตั้งระบบตัวนี้ที่บ้านต้องขออนุญาตทำบ้านให้เป็นโรงงานครับท่านประธานมันตลกไหมครับต้องไปขอออกใบอนุญาตรง.4 โรงงานเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปผมเชื่อว่าเวลานี้พวกเราทุกบ้านก็มีเครื่องปรับอากาศแล้วไม่ได้ผลิตความเย็นเหรอครับแล้วไม่ต้องเป็นโรงงานผลิตความเย็นนะปัญหาเนี่ยพยายามทำมาที่ท่านถามเนี่ยผมต้องบอกเรื่องที่1ก็คือผมก็ได้ประสานกับท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมสุดท้ายท่านก็ได้กรุณาทำเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรียกเลิกไปเรียบร้อยน้ำมันที่ผมบอกครับว่าวันนี้มีกฎหมายฉบับเดียวคือพระราชบัญญัติค้าน้ำมันเชื้อเพลิง 2543 กฎหมายฉบับนี้ก็ไม่ได้เขียนอะไรเกี่ยวกับการควบคุมดูแลกำกับการทำงานหรือการประกอบกิจการค้าน้ำมันของผู้ค้าน้ำมันเลยมันถึงเกิดปัญหาว่าเขานึกจะขึ้นราคาก็ขึ้นต้นทุนเราก็ไม่เคยทราบที่ท่านถามเมื่อสักครู่ว่าทำไมต้องไปอ้างอิงราคาสิงคโปร์เพราะการกำหนดราคาในประเทศที่ขายที่ปั๊มน้ำมันท่านประธานครับราคาที่ปั๊มน้ำมันคือราคาสุดท้ายนะครับแต่ก่อนสุดท้ายมันต้องมีราคาเริ่มต้นในเมื่อเราไม่เคยรู้ราคาเริ่มต้นก็เลยต้องไปเอาราคาสิงคโปร์ไงครับเพื่อจะมาเป็นราคาเริ่มต้นแล้วก็มานั่งคิดว่าราคาหน้าลงกันมันเป็นอย่างเงี้ยต้องมีภาษีสัมปทานมิตรภาษีท้องถิ่นภาษีมูลค่าเพิ่มเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์เงินเข้ากองทุนน้ำมันไปสุดท้ายไปบวกอีกรอบหนึ่งขายไปถึงปั๊มน้ำมันก็ภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ค่าการตลาดถ้าไม่หาจุดเริ่มต้นไม่มีราคาจุดเริ่มต้นได้ก็หาข้างหลังไม่เจออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมบอกว่า20 กว่าปีของกระทรวงพลังงานไม่เคยมีกฎหมายฉบับนี้ผมเรียนท่านเลยครับว่าผมร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นกฎหมายที่เกิดขึ้นในประเทศซึ่งไม่เคยมีมาเลยอย่างน้อยผมคิดว่าทำให้กระทรวงพลังงานมีเชี่ยวเล็บมากขึ้นในการที่จะกลับมาดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ได้ลดค่าพลังงานตามนโยบายรัฐบาลผมย้ำตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยเป็นนโยบายสำคัญอันหนึ่งของรัฐบาลที่จะลดพลังงานค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชน
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารได้ประกาศเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับและก็เดินทางไปที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับไปพร้อมกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมไปให้กำลังใจครับแล้วก็เยี่ยมทหาร3 นายก็คือพลทหารธนพัฒน์หุยวันครับ10 เอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์แล้วก็พลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มครับหลังจากที่ออกลาดตระเวนแล้วก็ไปเหยียบกับระเบิดนะครับที่บริเวณพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับแล้วก็มอบสิ่งของจำเป็นให้กับกำลังพลในพื้นที่และยืนยันรัฐบาลสนับสนุนเจ้าหน้าที่ในแนวหน้าอย่างเต็มที่ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับไปในฐานะผู้แทนของคณะรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่าขอเคารพในความเสียสละต่อประเทศชาตินะครับของกำลังพลทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่และก็พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับรวมทั้งทราบว่ากระทรวงกลาโหมได้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมถึงการเก็บกู้ระเบิดในพื้นที่อย่างแข็งขันและเร่งด่วนนะครับก็ขออนุญาตครับนำเรียนว่าพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับไว้ใจได้ครับว่าเป็นความปลอดภัยของกำลังพลที่จะต้องดูแลต่อไปและการรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของประเทศเพื่อให้พื้นที่ชายแดนของประเทศไทยนั้นกลับคืนสู่ความสงบปลอดภัยโดยเร็วที่สุดครับขณะเดียวกันครับทางรัฐบาลก็ได้รับรายงานนะครับจากกองทัพภาคที่2ครับว่าได้จัดส่งกำลังไปตรวจสอบโดยเฉพาะทหารช่างที่202กรมทหารช่างที่บริเวณช่องบกนี่นะครับไปตรวจว่ามีวัตถุระเบิดอยู่ที่บริเวณดังกล่าวหรือไม่นะครับแล้วก็เป็นวัตถุระเบิดในสมัยเขมรแดงไหมหรือว่าเป็นวัตถุระเบิดในสมัยปัจจุบันครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพกับพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยรัฐบาลยืนยันครับว่าให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับปิดฉากกันด้วยเรื่องของข่าวดีๆกันบ้างท่านผู้ชมครับอยู่ประเทศไทยบางทีฟังข่าวร้ายมันก็เครียดนะหลังๆนี้ท่านผู้ชมหลายท่านก็แนะนำมาบอกว่าตื่นเช้าก่อนไปทำงานเนี่ยดูข่าวมากไม่รู้หงุดหงิดอะไรทั้งวันก็เลยแนะนำบอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็ลองฟังเพลงนะครับถ้าคนเกิดหลังปี 2500 ลงไปเนี่ยก็ลองฟังเพลงเก่าๆนะพวกยุคสุนทราภรณ์อะไรอย่างนี้บ้างคนเกิดตั้งแต่ปี 2500 ขึ้นมาอาจจะอยู่ในยุค 90 70 60 ก็ฟังเพลงเบาๆบางๆของยุค 90 จะทำให้อารมณ์นั้นผ่องใสครับผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าข่าวดีประเทศไทยเช้าวันนี้ครับก็คือเรื่องของจังหวัดเชียงใหม่ครับคว้าอันดับ1เมืองดีที่สุดในเอเชียขณะที่กรุงเทพมหานครก็ติดอันดับ3นะครับไปดูรายงานฉบับนี้ครับเป็นเว็บไซต์ของ Tower นะครับซึ่งเป็นการท่องเที่ยวด้านเขาเรียกแพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวท่านผู้ชมครับเป็น Tower ของการท่องเที่ยวนะครับเขาบอกว่าไปสำรวจแล้วพบว่า15เมืองที่จัดอันดับว่าดีที่สุดในเอเชียประจำปีนี้ครับ1เชียงใหม่2โตเกียว3กรุงเทพมหานครครับ4ซัปปุระของอินเดียและ5ฮอยอันของประเทศเวียดนามครับจริงๆแล้วก็มีหลากหลายประเทศที่ติดอันดับ1ใน10นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับบ้านเมืองก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับเน้นการท่องเที่ยวช่วงหน้าฝนจริงๆก็เที่ยวได้นะท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าอากาศดีป่าเขียวนะไปเที่ยวหน้าแล้งเนี่ยนะครับท่านก็ร้อนไปป่าเขาไปเที่ยวหน้าหนาวท่านก็จะเห็นใบไม้มันออกแบบน้ำตาลมันไม่สวยสดลงไปช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับอากาศดีมากช่วยกันท่องเที่ยวในประเทศไทยครับทั้งหมดนี้คือรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าครับรับชมพร้อมกัน 8 นาฬิกาเป็นต้นไปทุกวันเสาร์นะครับหรือชมย้อนหลังฟังย้อนหลังได้เพียงท่านคีย์คำว่าฟังย้อนหลังรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลครับลาไปก่อนนะครับมีรอยยิ้มให้กันครับสำหรับการเดินทางของประเทศไทยที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมายหลากหลายบนโลกใบนี้ครับสวัสดีครับท่านสามารถติดตามรับฟังรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าทุกวันเสาร์หลังเคารพธงชาติเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยพร้อมเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากล
เกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยการปกครองระบอบประชาธิปไตยจะมีความมั่นคงก้าวหน้าเพียงใดขึ้นอยู่กับการที่ประชาชนในชาติรู้จักสิทธิเสรีภาพทำหน้าที่ตามความรับผิดชอบและมีคุณธรรมเมื่อมีความคิดเห็นที่แตกต่างเราจึงต้องเรียนรู้และแก้ปัญหาไปด้วยกันด้วยความสามัคคีปรองดองของคนไทยทั้งชาติเพื่อก้าวสู่ประชาธิปไตยที่มั่นคงรู้สิทธิรู้หน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตยอ้าวแชร์เข้าไปบะอ่านเลยก็แก้วกับผมก็ดูอยู่นี่นะเจนี่มันก็เป็นโลโก้ของหน่วยงานราชการนะนี่เข้าไปตรวจสอบได้ยังว่ามาจากหน่วยงานรัฐแต่ก็ระวังก็เป็นเหยื่อเข้าปลอมเอาจะนั่นเลยก็นี่ใจถ้าบัตรตรวจสอบไม่ชัดเจนนะแต่ที่จะได้ประโยชน์กลับส่งผลกระทบสมัยนี่มันหลอกกันง่ายนะหลอกเรื่องการทับซิทนั่นนี่โน่นเพื่อให้เขาไปกรอกข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปทำธุรกรรมต่างๆหรือแม้แต่หลอกให้คลิกลิงก์สารพัดที่มันจะทำนี่นะถ้าอันโหจะเนี่ยจะได้ดีนี่เจนี่อย่างแรกเนี่ยต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนจากหน่วยงานรัฐเหตุก่อนข้อ2ต้องมันติดตามข่าวสารหูเต่าตันและข้อ3ต้องมีสติไม่ได้เจืออย่างง่ายๆนะเพราะว่าพวกมิจฉาชีพมันจะใจความเจือความศรัทธาความโลภและก็ความกลัวมาหลอกคนทำให้หลายคนตกเป็นเหยื่อเขาก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการตกเป็นเหยื่อหรือแชร์ข้อความอันเป็นเท็จบางอันเนี่ยเขาก็จะมีความผิดใดอยู่ดิ้มว่าดีหาเหลืองติดคุกแล้วแก้วนี่นะขอโทษครับเจรู้เท่าทันป้องกันการตกเป็นเหยื่อจากแก๊งหลอกลวงปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์ค่ะฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องอายุนี้เดือขยาวโฆษณาไกกะกอสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่พอปานเนอบีเคฮอมอนาแอออนเหลียเมเจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเฮนาอย่าซินก้อนบีดูอย่าล่อนแต่ช่วงหางละหาเช่กับปอจาการเนอดูพ่ออีสอนนี่กามาเล่าเนกามองขากากายกุญญายีเนียวโฆษณาบีเกหมอญาแลนึงมาอ้อนนานากาไงเหลียวเนไงชนยังง่ายีเนียวนากาสังโบนาขอนี่จำยองาซุ้งมีสีโกจำยอโกแย่และงาเดใจที่โบนาขอนี่จำยอเวนี่โกแย่งาสีเวและงายีเนียวมาเจอเกญานี่รู้กันไหมสิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทเป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพตามกฎหมายที่ช่วยคุ้มครองคนไทยทุกคนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครอบคลุมทั้งการรักษาพยาบาลการป้องกันโรคการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์เรียกว่าช่วยให้คนไทยอุ่นใจกันเลยทีเดียวสอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช1330你照顾你我到我土呀卡不让你怎么来我到我朝呀卡不草帕马西早茶路那一步上马我那马西过来呀一步我努马西
mong ngày tết trong mưa sẽ ho mà người mong nam thiên chế à ngà ở nước mà hơi si bê à chế ngà lại tu lệ i mong na no i ho nè là mong nghe no là ngà ở nước mà hơi si bê à chế mi ye bỏ ra lệ cho hà ma anh nhiều mò nê mà ngơ họ ra cho hà lê ya mu ra anh nhiều mà ngơ ina ta na đi chi mà ta pa pu ta pa mo no lo we cho hà ma anh nhiều mò nê mà ngơ họ ra cho hà lê ya mu ra anh nhiều mà ngơ ina ta na đi chi mà ta pa pu ta pa mo yo nghe na cho nê yo ho ni sang nghe na ngơ cho ga ula ngã chi ni nó lại cho hà ma anh nhiều mò nê mà ngơ họ ra cho hai lê ya mu ra anh nhiều mà ngơ ina ta na đi chi mà ta pa pu ta pa mo no lo weอุสพออุดุธรรมะเดอาเยนี่มีขังยาจกานาลุเนเยเนียวนิมสอรอยสอนาลุทนจัวลอยอาเยนี่มีขังยาจกานาลุเนพยาทนจัวมียเดเยเนียวอินายมียากากวนานาอันเนชลาเมเยเนียจนเจโกเนเงินมีแนลอเลยเยนี่เธอมีแนลอเยนี่มียานะขอนี่มาแทนนี่ลอเลย
งอนาโลเนี่ยรอทุลาเนี่ยรอเธอยามีอยู่หามดาโลนี่มาหันยูจังอ่ะเนี่ยหอจะจานะหานะหายจอโลแล้วขอนี่จอดูเย่เนี่ยรอที่ขอรอจอดามาเดเย่เนียวอันยูฮะก็ยามมาคุยหอจะจาจออยามมาคุยฉลาเนี่ยหอจะหลุดนะขอเนี่ยจะคือต้องขึ้นเลยเดเย่เนียวเดก็เจเนี่ยจ่ายดอขอนี่รอเย่เนียวอยู่หายาสบจอดูมายาเลเนี่ยสบมายาจอนี่อีกขั้นจอนะที่ขอรอคุณเนี่ยขอนี่เบียนะหาลานยาแต่เดเย่เนียวแล้วขอนี่ยอมยาขอเนี่ยอินเนอร์ที่นั่นก็เนี่ยกาพยายามด่าสิเย่เนี่ยจนเจอโกนเนาะแล้ววันเสาร์เงินก็ล่าขอนี่แล้วเลยเย่นี้ย้ำจากขอดอแม่จิกกาแม่ก็ย้ำจากขอดอแม่รออินยุมนานว่ากำดอกด่าเยอะดูรอเย่เนี่ยอยู่ว่าน่ารู้กาบีมาเดเย่เนี่ยเดกาบีมาชอบกำลังใจแล้วขั้วงานในเย่นี้อยู่ว่าน่ารู้ฮะกันนะฮะเกิดรอมาข้อปานในแม่เฟซบุ๊กปานในแม่รอนะหากำหลุดนะขอนี่ครับเกิดมาเย่เนี่ยอินาจนเจอโกนงานเกล่าหลวยละเย่เนียวอุชตกะอายามนาลีเย่ลาเนี่ยเย่ลาที่เกิดก็นี่นะขอเนี่ยตอนรัฐบาลปานในรัฐบาลก็อาเย่เนียจะกะแอกาดในบีซีบีกาฮกาพอในบิโดแม่เย่เนียวเธอไม่แน่ละเย่เนียวเธอมาเข้าปานในหน้าหาลาเย่นี่นะขอเนี่ยอยากเกิดดูรอถ่ายดอลแล้วเงี้ยอะไรนัวเดียขาขอเนี่ยท้ายดอเมียนนี่น่าสนใจแล้วตัวเย่เนี่ยชอบหมอแม่อยากกูแม่สมบูรณ์อยู่แม่ล้อเลยเย่นี้ถึงไม่แน่ล้อเย่เนี่ยถึงก็ถ้าพอในจากการแอกาโดเหลือถึงกว่าเย่นี้อยู่กันแล้วก็ต้องเชื่อไม่แน่ล้อเย่เนี่ยเขาล้ออยู่จ่อน่าหลุดชันแท้เนี่ยน่าหายใจไม่ดีแล้วทำมาป้าจนเจอโกนเงินก็แล้วนั้นนาลีเย่ละเนี่ยเย่ละที่เกินก็ได้เขาล้อถึงจุดละแม่เย่เนี่ยล้อไม่ได้ชันแท้เนี่ยน่าหายใจแต่น่าอยากให้เจล่าเขาล้อเย่เนี่ยนาลีเย่ละที่เกินเนี่ยนาลีวัวหลังเกินนี้นะขอเนี่ยงานแน่อายุเชื่อเหมือนแน่ที่ขอหลวงแล้วพระเจ้าดามาเย่เนี่ยรอเย่เนียวน่าข้านุจีอายามที่ยามแล้วที่ขอหลวงแล้วพระถอนจุมาเดเย่เนียวเดนิ่มสอฮกาโกนงานเกล่าหลวงรอเย่นี่เนี่ยก็ต้องเชื่อก็กอโลอยู่หมู่เจ้าซาดัวก็กอโลแล้วข้านุอายามหากเงี้ยหลวงจะกะอากาศได้ในบิสิบิกามาเย่เนี่ยรอเฮกานิมสองอันนี้แหละมถาก็เฮกาก่อนนั้นรัฐบาลปานเนี่ยถึงก็ยอมมีขอเนี่ยกัวเนี่ยรอเย่เนียวโครงการจันดาวรอเย่เนียวก็มาบีลาก็ดูแล้วก็แถมยุ่งจันดาวเฮนะขอเนี่ยมีของเราคนละจ่าเดอาเซียมีของเขาในฮิบบาลาบุมีของเกินเนี่ยรอชอรถไฟฟ้าแล้วคงอาเถเนี่ยรถไฟแล้วเกินนะขอเนี่ยเย่นี่สิเนี่ยไม่รอรถไฟปุ๊บเลยจะหาเมื่อยุ่งจันดาวเลยจะแม่เย่เนี่ยมีมาก็ยังอยู่แม่จะหาเมื่อปาจอเดือขอนี่รอเจ้ามาเมื่อนั่นว่าจะหลุดแม่รอเย่เนียวน่ายอมยามเมื่อเราค่อยขอจะหลุดรถไฟแล้วขอนี้นิ่มเฮก็โครงการยอมมีขอที่ขอรถกุ้มในจังได้เหรอนะขอเนี่ยรถไฟฟ้าแล้วคงอาทิตย์เนี่ยรถไฟก็ในข้อเดียวมีจากไฟฟ้าในอยู่เมื่อเธอเดย์เย่เนียวเดย์อาจจะมีของเขาเนี่ยฮิบาสิงคโปร์มีของเนี่ยฮิบาคุณหมิงและขั้วระเบิดมีของก็เนี่ยบีลาจ่าก็ดูเจก็มาสุ่มข้างยาเย่เนี่ยเราน้ามากับข้าวปลาน้ามาดาล่าปลาเขาเนี่ยก็เชี่ยข้อเขาเราบีปลาโดทางอาเทียเนี่ยเราถึงมีเนี่ยก็มาข้อจังจีในยุ่มยาล่านะก็มีของอีกละก็ยาก็ดูง่ายย่อไว้และขนมง่าจะกับอากาศด่านในบิสิบิกามาเดเย่เนี่ยเดถึงมีเนี่ยชาวแท้ในอาหารแม่เย่เนี่ยแต่มันก็จะใช้ไปเบียวแล้วก็ขอในเย่เนี่ยเพราะในบินอาหารดามาโยอานาลูเอลยานาหับโยดาผายและเดเย่เนี่ยคือการเนี่ยนะเย่เนี่ยอันเนาะจากการอากาศด่านมาเดเย่เนี่ยเดอันยิ่งสอฮกาเย่เนี่ยถอนจุลล้ออันเดียอาคาอันเนาะนะเย่เนี่ยอินเนาะนะโยที่นั่งฉลางาเดเย่เนี่ยบาลาสีนะสีอาโคนะเซที่โคงาเดไทยอันนั้นอินาวันเสาร์อันเนาะช่วยบาลาสีนะกรกฎาคมสีเดอาโคนั้นยิพังอายาโกชิเยงาเดเย่เนี่ยเฮนะโคโตลาโตล้ออีนี่เนี่ยถอนเจอยิ้มสออายาเมื่อเราคุยดีส่วนงานนี้ก็เธอมาอยากจะการการด้านไหนมีนะดอชาติบิมเลยน่าหาดามาอีเนียวนี่มันก็เพราะในปีน่าหาดาเฮนะยังคงคุมแช่จ่อที่ขอร้อยจ่อเงี้ยมีอโลและชาดอชาเดขอเนี่ยยิ้มเฮก็เพราะในปีน่าหาดาผมนะอโดอาลีเนชาเดิมเดียชาดอชาเนี่ยเดเนี่ยเดที่ขอร้อยน่าหาเบียดามา
要我一面来马内和阿拉มีงานบ้านแน่อาญาที่ก็รวยจอหูลาอย่าว่าอีเอิญยุมมาหนอมาแงเลนยามาพะแงเลยเมียนีโอดามายาชุมบาจอดุมเจดุมดุมยาจาลาบออูยาเยงแงมีอันนี้งานนอแม่ชูชูฮอนกาเบียอาโดที่ซียานอมาแงเลนยาอย่าคุ้มคุ้มแทลาเควจอแงเมียโลอย่าชื่อบอกโมอาญาจอดูมาดาชอผู้จอดูอย่าชื่อบอกโมอย่าชื่อบอกมอเลน่านอนในมอลันใหญ่บ้านแน่อาญาที่ก็รวยจอหูลาอย่าว่าอีเมียแลมาเนื้อหออาลามีงานบ้านแน่อาญาที่ก็รวยจอหูลาอย่าว่าอีเอิญยุมมามาแงเลนยามาพะแงเลยเมียนีโอดามายาชุมบาจอดุมเจดุมดุมยาจาลาบออูยาเยงแงมีอันนี้งานนอแม่ชูชูฮอนกาเบียอาโดที่ซียานอมาแงเลนยาอย่าคุ้มคุ้มแทลาเควจอแงเมียโลอย่าชื่อบอกโมจอดูมาดาชอผู้จอดูอย่าช่วยบอกโมอย่าช่วยบอกมอเลน่านอนในมอลันใหญ่ ธนาทกาอยากคุมเชลักเคยจ่อรอถอจ่อเงี้ยมีอาโลและชาดอช่างอ่ะเย่เนี่ยเราอยู่สื่อแล้วเดิมดีเดียวทกาโดเหือเนี่ยชาเราชมยมันอยู่แถวเนี้ยชมยก็มาบอกถามมิเนี่ยเราเย่เนี่ยเพราะในปีหน้าหาดาแกยังน่าหับอยู่ดูเดย์เย่เนี่ยเดย์ทกาจนเอาปลาล้อเนี่ยน่าหาล่าเย่เนี่ยขอจอดูรอเย่เนี่ยมาข้อปลาในน่าหามาเฟบัวปลาในน่าหามายุ่มสวจนเราเจอโกนังเงินชาล่าหรือว่างานแหนอายุเชื่อมือเนที่ขอรู้ว่าจุดามาเดย์เย่เนี่ย
เฮก็เลยนะงานเนี่ยก็กอเลมถ่าเฮจะกะแอกาดันมาเดยเนเดอินุมรอรัฐบาลปาถ้าก็ยอมมีขอนที่ขอรู้ว่ากูว่าเนี่ยก็มาเยอะลายอยู่บีลาญาผาแล้วจังดาแล้วแรงงานเดยเนเดน่าบีลาญาเฮนะขอเนี่ยเฮก็เดือดไทยมีขอนละคือแต่มันก็งานเดยเนเดถ้าก็สิงคโปร์คุณหมิงพอปามารอในอาเซียนมีของปาเนี่ยยอมมีขอนในลาจาเนี่ยเย็นนี้ยออเล่บีลาญาก็ดูเดละงานเทยเนี่ยหรอคงก็หุ่นเปลี่ยนในจังหวะเนี่ยนะขอเนี่ยเยอะลาไปยอดื้อมาอลาเทยเนี่ยข้อก็ข้อละแล้วเราเยี่ยวก็มาสมคัญอย่างไงเจเยี่ยวเราเธอเนี่ยเฮก็ยอมมาที่ขอรู้ว่ายอมมีขอนเนี่ยกูมันเนี่ยจังดังแล้วเธอเราขอเนี่ยเราเยี่ยวอันดับแรกเขานะเราเส้นทางตะวันออกตะวันตกและคุ้งอาทิตย์เนี่ยน่ามากาเขาออกไปเขาละงานเทียนอยู่เดี๋ยวฮิบาลาบุมีเขาเนี่ยสิงคโปร์มีเขาคนนี้ก็งานเทียนเนี่ยหรออาเกมีเขาอีเจละเจก็ถูกงานเลยนะคนเนี่ยคุ้มมีเนี่ยนะคนเนี่ยถึงก็มันทะเลแล้วกูก็เนี่ยกูเทมือเอางานเจเนี่ยนะกูเทมือเนี่ยนะกัวลาลัมเปอร์และกูก็เนี่ยเนี่ยสายเงี้ยนะคนเนี่ยสิงคโปร์มีเขาอีกงานเดียนเนี่ยเดก็เฮก็คนเราที่มีเนี่ยเราเดือไทยมีเขาจะชอบหาเลยฮิบาจะหยอกเราก็มาคนจังอ่ะนะไอ้นี่เฮก็ถ่ายมีของละคุยจ่อแม่เรามามีของปาจ่อแม่เราเลยนี่บาลาบุมีของเลยก็หมดนะขอนี่เฮก็พอในเรื่องง่ายเดก็มาเขานะขอนี่ตัวรู้อันนั้นนี่มันก็ดูง่ายแล้วก็น่าภาษียาตาโกเชจิโรบยานิง่ายเจเดเนี่ยเดี๋ยวอดัมเบลของเราเนี่ยนั่นนี่คือที่เขานะขอนี่เส้นทางสายกลางและคงงานเทียเนี่ยก็เช่นในช่องเขาเดและงานเทียเนี่ยล้อเฮก็เขาจะมีของอีกงานเนี่ยล้อก็มีของอีกก็ดูงานเลยแล้วกันก็นะคนนี้อดัมเป็นนะฮิบาคุณหมิงและงานเทียเนี่ยเราบุมีของเนี่ยล้อหน้าเวียงจันทร์ล้อถึงก็เรามีของหน้าหนองคายกรุงเทพมหานครเฮเดือดไทยมีของละคือเขาเนี่ยล้อเนี่ยถึงก็กูถึงเมื่อเกิดนะขอเนี่ยกัวลาลัมเปอร์เขาในสิงคโปร์มีของแล้วพระอีกเกิงงานเดียเนี่ยเดียที่มีในเราคุมมีเนี่ยเธอสิงคโปร์มีของกันอีกงานเฮกาหัวเดียเนี่ยเดียก็มาข่าวไปแล้วก็นะพังอายาจิโลงานเดียเนี่ยเฮนะขอเนี่ยก็เช็คเขาแล้วเทียเนี่ยเขาเนี่ยเราเส้นทางตะวันออกและคุ้งงานเนี่ยเฮนั่นมาดูเหอป่าก็ดูเฮก็เขาเราเนี่ยเธอคุณมีในสิงคโปร์กันอีกงานเนี่ยขอเนี่ยให้พอบามีเนี่ยเดียจะมีของเนี่ยเราอย่าอี้ก็ดูงานเลยแล้วก็นะคุณมีในโอกาสนะขอเนี่ยฮานอยจะไม่อิงาแถวเวียดนามมีของเราเนี่ยนครโฮจิมินห์ของในเวียดนามแม่เนี่ยล้อหน้าพนมเปญล้อถึงกัมพูชามีของเนี่ยกูเทเมือละนัดกัวลาลัมเปอร์ล้อมาเลเซียมีของฮอนเนี่ยถึงกับสิงคโปร์มีของและพอีกงาแถวเนี่ยเราที่มีในเมหัวป่าก็ดูนะขอเนี่ยเดือไทยช่อหาล้อรถไฟฟ้าและคู่ปาเนี่ยนะขอเนี่ยบางานเนี่ยเกิดมีของอีกเกิดหมดมีอะไรแล้วแต่ก็งานเนี่ยฮักเกิดแล้วเลยเนี่ยยอดสายก็มาพังเงินแม่เนี่ยเรายออีกเนี่ยไม่เดียเนี่ยเดแต่ก็นั่นมาเส้นทางตะวันออกนั่นมาดูเหรอป่าก็ดูอาจิยมังเนี่ยงาพังยาจิโลงาเดียเนี่ยเดอาเซียมีของเขาในเราบุมีของละจ่าเนี่ยงาเฮก็จะเล่นเนี่ยนะแล้วรอเนี่ยที่มีเนี่ยเหรอรัฐบาลปาเนี่ยรอเนี่ยบีชิญญาก็ดูเดแล้วจะกะกาโดเหลืองาเดียเนี่ยเดก็เฮก็จะกะกาดานนั้นบีซีบีกาเฮก็หนาลอยเนี่ยเกินหนาขอเนี่ยไม่หัวปลาเฮก็จังเนี่ยเจียนะขอเนี่ยเดียขาอยู่มีมีของละคุยขอนี้จะเกิดไม่ในอย่างนี้ลอยเนี่ยชิญญาโลนะขอเนี่ยเธอก็เวียดนามมีของล้อไทยมีของลาวมีของมามีของเขาเนี่ยเราบุมีของจะเกิดแม่เทียเนี่ยเราที่ไม่ได้เย็นนี่ยมยากายังมีของจะเกิดหรือว่าเราเย็นเนี่ยเดียขาเขาก็มีของจะด้วยงานเจเย็นนี่พอจะด้วยงานเจแล้วอีกละเกิดหมดนะขอเนี่ยแห่หนึ่งแต่มันเงยเจริญอย่างก็เกาะแม่เย็นอย่างงั้นขอนี่ที่มาเย็นเนี่ยเราเธอเย็นนี่บาเดียวไทยมีของแต่มันเงยเรามามีของเราบุมีของขอเนี่ยเดียขาด้วยแม่เจเราให้บาจในพวกขาเลยแม่เจแต่เราขอเนี่ยโยขอเนี่ยที่ปอเรานั่นว่าเลกเขาหมอมีอาแถยเนี่ยเดแต่โยจองดอยรู้สึกว่าเงี้ยก็รู้จักตัวเจี๋ยมอยู่อยู่ที่เราอยู่งานรู้แล้ว
มเลยหมอมีอาเทนี่สิมีแล้วเกินนะขอนี่ที่ขอรู้จะถอนเยอะตัวเราอย่ามีขนาดรู้เราค่อยเดี๋ยวค่ะให้จอกเกอร์กาลอยเหี่ยวเฮกันเนี่ยนะอาจารย์พัชระเราต่อช้าเพราะในปีหน้าดามายิ่งต่อช้าเพราะในปีหน้าดาเฮนะขอนี่อันนี้พลอยในเบียวและชาต่อช่างอดีลาดัวและชาต่อช่างเหี่ยวเราหึงเพราะปีหน้าดาเนี่ยก็อิมาเดียกันเราอยู่มจะโซโล่เราคือราคาแช่ตาเนี่ยยอดดาลอยเหี่ยวอาคาโนจิเนาะเธอนาฬิกาแล้วเนี่ยเช่นหลังกันในงานแน่อายุเชื่อเหมือนแน่จะขอรวยแล้วพัฒน์จุลมาเดก็อิมาเดอุดูธรรมะรีบล้างแผลด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาดแล้วไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับวัคซีนป้องกันจำไว้